เวลาเราต้องการจะขับออกเนี่ยกดตรงนี้ก็ขับออกได้เลยนะครับแล้วยิ่งถ้าต้องถอยหลังนะแบบนี้นะครับเนี่ยผมหมุนพวงมาลัยแล้วก็แค่ดันขึ้นคือมันสะดวกมากเลยนะครับแล้วก็กดลงแล้วก็ไปต่อได้แล้วนะครับอันนี้เปิดไฟเลี้ยวโอเคแหละสำหรับใครที่มาใช้งานแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีการกดผิดนะครับแต่กดผิดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเขาก็ทำกันไว้แล้วนะครับเนี่ยผมกดขึ้นลงตอนนี้มันก็ยังอยู่เกียร์ดีนะครับช่วงที่เราขับมาใกล้ๆรถใหญ่หรืออาจจะเป็นรถกระบะที่เป็นตู้ทึบก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าระบบทำงานนะครับและรถก็จะเบี่ยงให้ออกไปห่างก็จะชิดไปทางเส้นจราจรทางด้านขวาเดี๋ยวลองดูข้างหน้านี่อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นตอนนี้ Intelligent Avoidance ทำงานนะครับเขาก็จะไปชิดเส้นเลนทางด้านขวาพอเลยไปเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่ตรงกลางนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมา 43% แล้วนะครับเราใช้เวลาชาร์จมาแค่8นาที25วินาทีเองนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 20% ละชาร์จ AC ได้ 11 กิโลวัตต์ตามสเปคเลยนะครับอันนี้จะเป็น3เฟสนะครับขนาดว่าฝนตกนะครับไฟหน้าก็ยังส่องสว่างชัดเจนดีเลยนะครับก็ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับที่เราเห็นเป็นสลิงเส้นนี้เอาไว้ปลดล็อกหัวชาร์จฉุกเฉินนะครับถ้าไม่สามารถถอดหัวชาร์จได้สลิงเนี่ยมันจะมาทางนี้นะครับแล้วก็มาหาช่องชาร์จตรงนี้สวัสดีครับผมก๊อฟ CG Go นะครับวันนี้ผมอยู่กับ J คู่ 5 EV วันนี้จะขับจากกรุงเทพบริเวณ4แยกบางนานะครับไปถึง EV Hub กำแพงเพชรระยะทาง300กิโลเมตรแล้วก็ขับกลับกรุงเทพนะครับดูการใช้พลังงานดูเรื่องการขับขี่รวมถึงระบบช่วยขับแล้วก็ดูเรื่องการชาร์จนะครับเดี๋ยวไว้มีเวลาอีกทีคราวหน้าเนี่ยผมจะทำ full review กรุงเทพเชียงใหม่แล้วก็ดอยอ่างขางให้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยชาร์จอยู่ใกล้ๆทางขึ้นทางด่วนบางนานะครับเดี๋ยวเราชาร์จเต็ม 100% ขับขึ้นทางด่วนแล้วก็ขับไปทางดินแดงตามเส้นทางเดิมนะครับไปถนนสายเอเชียแล้วก็ไปถึงที่ EV Hub กำแพงเพชรนะครับระหว่างทางเนี่ยก็จะทดสอบการใช้พลังงานดูสำหรับคันนี้เราไม่สามารถรีเซ็ตค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทดสอบแบบดูว่าแบตเตอรี่ 1% ที่ความเร็วต่างๆเนี่ยเราจะขับได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ระยะทางโชว์บนหน้าจอ478กิโลเมตรนะครับตามสเปคเขาคือ461กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ตอนนี้ตั้งไว้เป็นไดนามิกนะครับระยะทางเลยโชว์เป็น478กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางนะครับกดที่รูปรถตรงนี้มาที่เมนู New Energy นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างจะมี Range Display เราเลือกได้นะครับว่าจะเป็น WLTC Standard หรือว่าเป็น Dynamic ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเลือก WLTC หรือว่าเลือก Dynamic นะครับระยะทางบนหน้าจอเขาโชว์เท่ากันเลยนะครับ478กิโลเมตรแล้วก็กลับมาดูที่หน้าจอกลางเหมือนเดิมนะครับเขาไม่มีตัวแผนที่ให้มานะครับผมต่อมือถือกับตัวหน้าจอไว้เราจะใช้ Apple CarPlay แทนนะครับแล้วก็เปิดตัว Google Map สำหรับหน้าจอนะครับเราสามารถเลื่อนด้านล่างขึ้นมาได้นะระหว่างที่กำลังใช้งาน Apple CarPlay มันจะเป็นเมนูในการปรับแอร์นะครับหรือว่าจะกด Home ออกมาหน้าจอตรงนี้ก็ได้มาเลือกที่หน้า Home ตรงนี้นะครับด้านบนถ้าเลื่อนจากทางซ้ายลงมาจะเป็น Control Center นะครับมีปุ่มฟังก์ชันลัดต่างๆให้ได้ใช้งานแต่ถ้าเราเลื่อนจากฝั่งขวาลงมานะครับตรงนี้จะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีแจ้งเตือนอะไรนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้ากลับออกมาหน้านี้แล้วถ้าเราลูดจากข้างล่างขึ้นมามันจะเป็นเมนูในการตั้งค่าแอร์นะครับตรงนี้กดตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนซ้ายขวาอย่างนี้ได้นะครับมันจะเป็นการย้อนกลับไปกลับมาหรือว่าจะกดปุ่มรูปตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้จะคล้ายๆในมือถือนะครับกดเพื่อดูว่าแอปที่ทำงานอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับเป็น Multitask ขึ้นมาตรงนี้ปุ่มด้านล่างตรงนี้เราสามารถเซตได้นะครับกดค้างไว้แบบนี้มันจะมีเมนูต่างๆขึ้นมาเรากดค้างไว้นะครับอย่างเช่นตรงนี้กล้องรอบคันผมลากลงมาวางที่ตำแหน่งตรงนี้ก็จะมาแทนกันนะครับสลับลงมาอย่างนี้ได้ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาเมนูไหนลงมาใช้งานนะครับแล้วก็มาดูที่เมนูตรงนี้นะครับหน้าโฮมที่ตรงนี้นะครับตัวทริปเราสามารถรีเซ็ตตรงนี้ได้ after reset ระยะทางจะกลายเป็น0กิโลเมตรนะครับผมกดอีกครั้งให้ดูก่อนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับกดเลื่อนขึ้นไปตรงนี้มีสถานะของประตูนะครับผมจะลองเปิดประตูฝั่งคนขับให้ดูก็จะมีแจ้งเตือนไว้นะครับกดปิดเข้ามานะครับแล้วก็เลื่อนไปอีกตรงนี้บอกแรงดันลมยางแต่ว่าไม่ได้บอกเป็น PSI นะครับบอกแค่ว่าอยู่ในสถานะปกติหรือเปล่า
ตอนนี้ทุกล้อเนี่ยผมเติมไว้เป็น38 psi เท่ากันทั้งหมดนะครับเลื่อนขึ้นมาอีกตรงนี้จะมี after startup แล้วก็จะมี average power consumption นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถ restart ได้แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะครับค่าเฉลี่ยที่เขาคำนวณตรงเนี้ยนับตั้งแต่ตอนไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้เอามาดูเป็นข้อมูลหลักเท่าไหร่นะครับเราจะขับดูแบบ 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรแทนไปก่อนนะครับแสดงข้อมูลอยู่ทั้งหมด4เมนูนะครับเลื่อนที่ตรงนี้หรือว่าจะกดปุ่มบนพวงมาลัยปุ่มนี้ก็ได้นะครับถ้ากดก็จะวนไปแต่ละเมนูนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตอนนี้อยู่บนทางด่วนแล้วนะครับเราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วก็ขับขึ้นทางด่วนได้เลยจุดที่ผมจอดชาร์จเนี่ยมันใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนมากเลยนะครับห่างไม่เกิน100 เมตรเป็นของ MEA นะครับสามารถดูจากในแอปได้เลยนะครับจะอยู่บริเวณใกล้ๆที่ขึ้นทางด่วนบางนาอยู่ในคอนโดรีเจนต์โฮมนะครับเราสามารถขับเข้าไปชาร์จได้เลยบริเวณนั้นเนี่ยมีทั้งเซเว่นแล้วก็มีร้านอาหารคราวนี้เรามาดูบนรถกันนะครับที่หน้าจอกลางเนี่ยเขาจะมีดิสเพลย์ที่โชว์ในรูปจำลองของรถนอกจากบนกระจกซ้ายและขวาจะมีไฟสีส้มแสดงให้เราเห็นว่ามีรถอยู่ในตำแหน่ง Blind Spot เนี่ยบนหน้าจอตรงนี้ก็โชว์ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้เป็นสัญลักษณ์สีแดงฝั่งซ้ายนะครับมีรถอยู่ในจุดอับฝั่งซ้ายสามารถโชว์พร้อมกันได้เลยนะครับทั้งซ้ายและขวาแล้วก็แสดงรูปจำลองของรถคันด้านหน้านะครับมีรถบรรทุกอยู่ด้านหน้าตรงนู้นก็ขึ้นมาเป็นรูปรถบรรทุกตรงนี้นะครับเขาใช้กล้องที่อยู่บริเวณนี้สำหรับรูปจำลองรถเนี่ยจะโชว์ได้ก็ต่อเมื่อวิ่งผ่านด้านหน้าเราไปแล้วนะครับส่วนรูปรถข้างหลังเนี่ยมันเป็นรถที่ฟิกไว้นะครับจะโชว์ขึ้นมาก็แค่เวลามีBlind Spot เตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับแดงๆทั้งซ้ายและขวาแถบด้านซ้ายนะครับเริ่มจากด้านล่างสุดก่อนเลยตรงนี้จะบอกระยะห่างจากรถคันด้านหน้าเวลาที่เราใช้พวกระบบช่วยขับหรือใช้ Adaptive Cruise Control นะครับเดี๋ยวผมจะปรับลดระยะห่างให้ดูนะครับสีเขาจะเปลี่ยนตามด้วยนะครับคันนี้ปรับระยะห่างจากรถคันหน้าได้5ระดับใกล้สุดคือระดับ1ก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ไกลสุดเนี่ยระดับ5จะเป็นสีเขียวตั้งแบบห่างสุดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้ระบบช่วยขับต่างๆนะครับแค่ลองปรับการใช้งานให้ดูก่อนมีรูปสัญลักษณ์พวกเลนดีพาร์ตนะครับพวกแจ้งเตือนเวลาเราขับรถออกจากเลนรวมถึงตำแหน่งตรงนี้ก็คือบอก Blind Spot นะครับถัดมาที่ด้านบนตรงนี้จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เขียน Max ไว้ข้างล่างก็คือความเร็วที่เราเซตเวลาใช้ Adaptive Cruise Control หรือว่าระบบช่วยขับนะครับ ICA ตัวที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยให้รถอยู่กลางเลนรวมถึงช่วยเข้าโค้งให้เรานะครับด้านบนสุดที่เป็นรูปพวงมาลัยเนี่ยถ้าเราเปิดใช้งาน ICA นะครับก็จะเป็นสีฟ้าขึ้นมานะครับอย่างเช่นตอนนี้แล้วก็รูปเลนเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าขึ้นมานะครับบอกว่าเรากำลังใช้งานระบบช่วยขับอยู่นะครับตอนนี้เขาก็บังคับให้รถอยู่กลางเลนนะครับการเพิ่มความเร็วนะครับกดที่รูปบวกตรงนี้ถ้ากด1ทีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับแต่ถ้ากดค้างไว้จะเพิ่มขึ้นทีละ5ตอนนี้เพิ่มขึ้นไปที่ความเร็ว60 65 70นะครับแต่ผมตั้งระยะห่างไว้ที่ระยะ5นะครับก็คือไกลสุดตอนนี้เนี่ยทิ้งระยะห่างจากรถคันข้างหน้าประมาณ 2-3 คันรถเลยนะครับก็เว้นระยะห่างไกลพอสมควรเลยแม้ว่าตอนนี้จะขับอยู่ที่ความเร็ว42กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีรถแทรกเข้ามาด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีการชะลอเล็กน้อยแล้วก็มีการรีเจนระหว่างที่ใช้ระบบช่วยขับอยู่ด้วยนะครับเมื่อกี้เปอร์เซ็นต์พาวเวอร์บนหน้าจอตรงนี้จะขึ้นเป็นติดลบนะครับตอนนี้เขาก็เร่งความเร็วขึ้นไปที่แบตเตอรี่ 99% เนี่ยก็ยังสามารถรีเจนได้นะครับเดี๋ยวผมกดเหยียบเบรกนะครับเพื่อออกจากระบบช่วยขับลองขับเข้าไปนะครับแล้วก็ลองเหยียบเบรกดูค่าการรีเจนลบ 21% power เลยนะครับผมกดเข้าที่เมนูรูปรถก่อนมาที่ New Energy แม้ว่าจะตั้งการรีเจนไว้ที่ low นะครับเมื่อกี้สามารถรีเจนขึ้นไปที่ลบ 21% ได้เลยแล้วก็เลือกเป็นรีเจน High ดูนะครับที่ความเร็วประมาณ40กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงยกเท้าออกจากคันเร่งมีการดีเลย์แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็รีเจนลบ 18% ที่การตั้งค่ารีเจนไว้ที่ระดับ High นะครับอันนี้เราทดสอบดูการรีเจนที่แบตเตอรี่สูงก่อนนะครับเพราะว่าในแต่ละคันเนี่ยการทำงานของรีเจนก็จะไม่เหมือนกันบางคันแทบจะไม่รีเจนเลยก็มีนะครับแต่ว่าคันนี้ถือว่าแบตเตอรี่ 99% ยังรีเจนได้แรงเลยนะครับลองดูอีกครั้งหนึ่งตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 98 แล้วนะครับยกเท้าที่รีเจน High รีเจนลบ 22% แบบที่เราไม่ได้เหยียบเบรกเพิ่มนะครับคันนี้เนี่ยการรีเจนของเขามันจะมีการดีเลย์อยู่นิดนึงนะครับ
จะไม่ได้รีเจนทันทีที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งพอผมยกเท้าออกจากคันเร่งนิดนึงมันจะมีดีเลย์อยู่แป๊บหนึ่งแล้วค่อยทำงานนะครับอาการก็จะแปลกๆนิดนึงคือถ้าจะให้ดีควรจะเป็นแบบยกเท้าแล้วก็รีเจนเลยเนี่ยตอนนี้มันจะถ้าเรายกเท้าออกแค่นิดเดียวนะครับแต่เราตั้งรีเจนไฮไว้เนี่ยมันจะมีอาการเหมือนหน้าทิ่มนิดนึงเพราะว่าในการตั้งค่ารีเจนแบบไฮแบบแรงสุดเนี่ยมันจะรีเจนแรงมากนะครับคราวนี้ลองเปิดใช้งานระบบช่วยขับดูนะครับกดที่ปุ่มตรงนี้รูปพวงมาลัยนะครับแล้วก็มีตัว A เขาจะกลับออกมาที่หน้าจอนี้นะครับเวลาที่เรากดเปิดระบบช่วยขับถือว่าเว้นระยะห่างค่อนข้างไกลนะครับผมลองเซตกลับไปสักระดับ2ดูแล้วกันนะครับดูว่าเขาจะเข้าไปใกล้คันหน้าสักขนาดไหนที่ความเร็วตอนนี้ประมาณ55กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับเป็นสักประมาณ80ก็ทิ้งระยะห่างประมาณ2คันรถนะครับเนี่ยถ้ามีรถแทรกเข้ามาแบบนี้ก็จะมีการชะลอความเร็วลงนะครับโดยการใช้รีเจนมาช่วยหน่วงความเร็วทีนี้เวลาเร่งความเร็วกลับเนี่ยเขาค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับความเร็วเมื่อกี้คันด้านหน้าเนี่ยแทรกเข้ามาเขาก็ลดความเร็วลงมีเสียงเตือนด้วยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเตือนอะไรนะผมจับพวงมาลัยอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้รถทำการเข้าโค้งให้เราอยู่นะครับดูจากการเข้าโค้งนะผมว่าการจัดให้รถอยู่ในกลางเลนเวลาเข้าโค้งเนี่ยยังไม่ค่อยนิ่งดีเท่าไหร่นะครับมันรู้สึกเหมือนไปทางซ้ายบ้างแล้วก็ไปทางขวาบ้างวันนี้เรายังไม่ได้ขับไปเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางที่ขับไปเนี่ยยังไม่มีโค้งให้ได้ทดสอบเยอะสักเท่าไหร่ปกติผมจะไปทดสอบระบบช่วยขับแล้วก็การเข้าโค้งเนี่ยหลังจากเลยตากไปแล้วนะครับตากลำปางเชียงใหม่จะมีโค้งให้ได้ทดสอบเยอะแต่ช่วงจากกรุงเทพไปถึง EV Hub กำแพงเพชรเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทางตรงนะครับตอนนี้เราก็ทดสอบการเข้าโค้งด้วยระบบช่วยขับบนทางด่วนไปก่อนนะก็ถือว่าพอได้นะครับแต่ว่าดูจากอาการแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้นิ่งดีสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็มีการไปชิดฝั่งซ้ายผมดูโค้งข้างหน้านี้อีกนิดนึงนะครับเป็นแค่โค้งไม่มากนะถ้าจุดนี้ก็โอเคอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าจุดก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีเส้นขาวๆอยู่ด้านขวาด้วยตัวรถเขาเลยไปชิดทางด้านซ้ายซึ่งมันก็จะไปชิดกับรถที่อยู่เลนด้านข้างนะครับก็จะต้องระวังสักหน่อยแล้วก็ถ้าเราต้องการจะเปิดตัว Android Auto นะครับกดที่ปุ่ม Multitask ตรงนี้ก็ได้แล้วก็กดตรงนี้แผนที่ก็กลับมาแล้วนะครับเราจะไปถึง EV Hub กำแพงเพชรประมาณ6 โมงยังไม่แน่ใจว่าไปถึงจริงๆเนี่ยกี่โมงนะครับนี่เจอรถติดตั้งแต่ในกรุงเทพก่อนแล้วนะครับวันนี้วันศุกร์แล้วก็ช่วงบ่าย2 โมงนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องกดกลับออกไปที่หน้าจอก่อนนะครับผมไม่แน่ใจนะทำไมรถเขามาชิดอยู่ทางด้านซ้ายทั้งที่ด้านขวาโล่งค่อยๆกลับมาตรงกลางเลนแล้วนะครับผมลองเซตให้เป็นระยะห่างแบบใกล้สุดเลยดีกว่าดูว่าเขาจะเข้าไปใกล้สุดสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้เซตเป็นระดับ1นะครับเป็นสีแดงเว้นระยะห่างประมาณ1คันรถนะครับที่ความเร็ว 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมว่าขับในเมืองเนี่ยอาจจะต้องเซตระยะห่างไว้เป็นเบอร์1เลยนะครับไม่งั้นจะทิ้งระยะห่างไกลไปหน่อยดูการเร่งแล้วก็ชะลอความเร็วนะครับการเร่งเนี่ยก็เร่งขึ้นแบบสมูทอยู่นะแต่ว่าการเบรกเนี่ยอาจจะรู้สึกได้นะครับถึงการเบรกคือไม่ได้เนียนไปเลยนะผมรู้แล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกว่าเวลาเร่งเข้าไปใกล้ๆคันข้างหน้าแล้วเขาชะลอความเร็วมันรู้สึกว่าเหมือนเบรกแรงไปนิดนึงนะครับไม่ค่อยสมูทเป็นเพราะว่าผมตั้งรีเจนไว้ไฮนะตอนนี้ผมเปลี่ยนมาตั้งเป็นรีเจนไว้เป็นระดับโลนะครับต่ำสุดรู้สึกว่าการเบรกจะสมูทขึ้นนะครับสมูทขึ้นกว่าเราตั้งรีเจนไว้ไฮจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารถคันไหนมีให้ปิดรีเจนได้ผมชอบปิดรีเจนมากกว่านะครับขับแล้วมันจะลื่นๆไปเลยเวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะเป็นการรีเจนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะลองออกจากระบบช่วยขับให้ดูอันนี้ผมเหยียบเบรกลงไปก่อนนะครับแล้วก็มีข้อความขึ้นมาบอกด้วยว่าออกจาก ACC นะครับ
ผมเร่งความเร็วขึ้นไปนะครับเราสังเกตจากเปอร์เซ็นต์การใช้พลังงานได้นะครับเนี่ยพอเรายกเท้าออกจากคันเร่งมันก็จะเป็นค่าติดลบนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยมันไม่สามารถปิดรีเจนนะครับที่ผมเคยทดสอบคันอื่นๆถึงแม้เขาจะมีให้ปิดรีเจนนะครับมันเป็นแค่การปิดรีเจนเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะปล่อยไหลไปเลยแต่ว่าถ้าเราเหยียบเบรกลงไปก็จะรีเจนเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าปิดรีเจนทิ้งไปเลยเหยียบเบรกแล้วเขาใช้แต่เบรกไม่ใช้รีเจนนะครับคราวนี้กลับมาใช้ระบบช่วยขับนะครับผมสังเกตว่าระบบช่วยขับของคันนี้เนี่ยถึงแม้เราจะหักพวงมาลัยนะครับอย่างเช่นตรงนี้เขาจะยังไม่ออกจากระบบช่วยขับนะครับบางคันเนี่ยตัวระบบที่ช่วยขับบังคับพวงมาลัยให้เราเนี่ยถ้าเราหักพวงมาลัยนิดนึงเนี่ยเขาจะออกจากระบบแต่คันนี้ไม่ออกนะครับสังเกตดูนะครับระหว่างที่ผมหักพวงมาลัยเนี่ยรูปพวงมาลัยยังเป็นสีฟ้าเส้นเลนที่เป็นสีฟ้าที่แสดงถึงระบบช่วยขับและควบคุมรถให้อยู่กลางเลนเนี่ยก็ยังไม่ออกจากระบบนะครับยังคงอยู่ในระบบช่วยขับตลอดเวลานอกจากว่าเรากดเปิดไฟเลี้ยวนะครับถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะออกจากระบบที่ช่วยให้รถอยู่กลางเลนชั่วคราวนะครับอันนี้พอปิดเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับพอรถเริ่มจับเส้นเลนได้เนี่ยระบบก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงที่โค้งอยู่ดูตรงนี้นะครับพอเป็นทางตรงแล้วเนี่ยระบบก็กลับมาทำงานให้เหมือนเดิมนะครับก็ดีอยู่นะครับบางคันเนี่ยแค่หักพวงมาลัยไปก็ออกจากระบบเราต้องกดเพื่อให้กลับมาทำงานใหม่คันนี้เนี่ยถึงแม้จะหักพวงมาลัยไปมานะครับเขาไม่มีออกจากระบบเลยนะเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอ GPS จะอยู่ประมาณ 97-98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับมาเกือบ1ชั่วโมงแล้วนะครับผมจะให้ดูที่ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นเครื่องวัดค่า CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองมันคือสิ่งที่เราหายใจออกมานะครับถ้าเราขับรถนานๆเนี่ยมากกว่า1ชั่วโมงขึ้นไปนะครับค่าตัวนี้มันจะสะสมสูงขึ้นเรื่อยๆมีผลทำให้เราง่วงนอนได้ง่ายนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มมีอาการง่วงนอนบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับคือโดยปกติถ้าผมขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หรือขับทางไกลนะครับแล้วเป็นการออกนอกเมืองผมจะตั้งที่แอร์นะครับตรงนี้เราดูที่แอร์มันจะมีอากาศหมุนเวียนภายในรถแล้วก็สามารถกดให้รับอากาศจากภายนอกได้นะครับสำหรับคันนี้สัญลักษณ์จะอยู่ตรงนี้นะครับด้านขวาล่างเวลาที่เราเปิดเมนูแอร์ขึ้นมาถ้าให้อากาศหมุนเวียนภายในรถเครื่องหมายจะเป็นสีฟ้านะครับและถ้าเรากดปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำไปนะครับก็น่าจะเป็นการรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเดี๋ยวผมจะลองกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาดูนะครับแล้วก็เราจะมาดูค่าตัวนี้กันตอนนี้มันอยู่ประมาณ 2,900 ppm นะครับซึ่งมันเลยทำให้เราง่วงนอนนะยิ่งถ้าเราขับไป2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วยังไม่รับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็จะสูงขึ้นไป 3-4 พันนะครับทำให้เราขับแล้วมันรู้สึกง่วงนอนได้ง่ายนะครับเวลาเราขับรถนานๆหลังจากนี้เดี๋ยวค่อยมาดูค่าตรงนี้นะครับว่ามันจะลดลงไปเหลือเท่าไหร่ถ้าเขารับอากาศจากภายนอกเข้ามาเยอะเลขตัวเนี้ยมันก็จะลงต่ำกว่า 700-800 นะครับแต่ถ้ารับเข้ามาเป็นบางส่วนก็อาจจะอยู่แถว1,000 ถึง 1,400 ค่าประมาณนั้นถือว่าโอเคนะครับไม่ได้สูงมากตอนนี้ให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับและระหว่างที่ขับมาเนี่ยผมจะใช้ระบบช่วยขับนะครับช่วงที่รถเยอะๆผมรู้สึกว่ารถเขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยอยู่กลางเลนนะครับบางทีก็ไปชิดทางขวาบ้างเดี๋ยวบางทีก็ไปชิดทางซ้ายนะครับอันนี้คนละอย่างกับตัวระบบช่วยเบี่ยงให้ออกจากห่างจากรถใหญ่นะครับคือคันนี้มีระบบที่ช่วยเบี่ยงให้รถห่างจากรถใหญ่ให้ด้วยแต่ว่าบางทีไม่ได้มีรถใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็ชิดขวาบ้างเนี่ยมาชิดซ้ายนะครับมันก็ไปใกล้กับรถคันด้านข้างอันนี้ก็ยังถือว่ามันยังไม่ค่อยเสถียรดีนะครับไม่แน่ใจว่าตรงจุดนี้เนี่ยจะสามารถปรับแก้ซอฟต์แวร์มาในอนาคตได้ขนาดไหนนะครับคือปกติผมต้องการใช้ระบบเนี่ยเพื่อให้รถมันอยู่กลางเลนไปเรื่อยๆแล้วผมอาจจะหยิบอะไรขึ้นมาให้ได้ดูกันบ้างนะครับแต่ระหว่างที่ใช้งานมาก่อนหน้านี้เดี๋ยวรถก็ไปชิดเส้นเลนทางซ้ายเดี๋ยวก็ไปชิดทางขวานะครับก็แปลกๆอยู่เหมือนกันแล้วก็ตอนนี้นะครับเนี่ยค่า CO2 ลดลงมาเหลือประมาณ 1,900 ถึง 2,000 แล้วแสดงว่าเขารับอากาศจากภายนอกเข้ามาพอสมควรอยู่นะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะแวะที่ปั๊มปตท.บางปะอินเพื่อเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อน้ำก่อนนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่แวะประจำนะแล้วก็เดี๋ยวพาเลี้ยวเข้าไปดูจุดชาร์จของ EV Station Plus นะครับที่นี่ก็มีหัวชาร์จเพิ่มขึ้นอีก6หัวชาร์จแล้วนะครับอันนี้เป็นเสียงเตือนคือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วมันเหยียบเส้นเลนก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาจุดชาร์จตรงนี้เนี่ยมีรวมทั้งหมดแล้ว8หัวชาร์จนะครับของเดิม2หัวชาร์จตู้120กิโลวัตต์ตรงนี้แล้วก็เปิดเพิ่มมาอีก6หัวชาร์จนะครับทางด้านนี้ในแอปเนี่ยโชว์ว่า180กิโลวัตต์นะครับแต่ต้องลองใช้รถที่เป็น800โวลต์มาชาร์จดูนะครับว่ามันจะขึ้นไปถึง180กิโลวัตต์ได้หรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะครับก่อนที่เราจะขับขึ้นไปทางนครสวรรค์หรือว่าขึ้นไปทางเหนือมีสถานีชาร์จให้ได้ชาร์จกันหลายจุดเพิ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้จุดชาร์จใหม่ๆเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เริ่มเป็น EV Hub นะครับคือจุดหนึ่งเนี่ยมีมากกว่า2หัวชาร์จขึ้นไปนะครับสำหรับเกียร์คันนี้นะครับอยู่ที่ด้านขวาของพวงมาลัยใครที่มาใช้งานแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ผมเนี่ยใช้งานรถที่มันเป็นเกียร์อยู่ตรงคอพวงมาลัยมาก่อนก็คือชอบเลยนะครับมันใช้งานง่ายเนี่ยเวลาเราหมุนพวงมาลัยแบบนี้นะครับดันขึ้นเพื่อถอยนะครับตรงจุดนี้มันเป็นตีเส้นไว้เอียงนิดนึงเราขยับกันอีกทีนะครับเนี่ยถอยมาเสร็จปุ๊บกดที่ก้านพวงมาลัยนะครับตรงนี้ก้านด้านขวานะครับก็เป็นการเข้าเกียร์ P แล้วขับมาแล้ว 67.4 กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 84% นะครับใช้ไปแล้ว 16% ถ้าคิดออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ 4.1 กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้ก็อยู่ในช่วง 80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีช่วงรถติดในเมืองนะครับแล้วก็เจอฝนตกหนักมาด้วยช่วงรังสิตมาถึงจุดนี้ความเร็วที่ใช้ก็ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก 240 กิโลกรัมเหมือนนั่งกันมาเต็มคันแล้วก็มาดูที่ค่า CO2 นะครับถึงแม้ผมจะกดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วเนี่ยค่าตัวนี้ก็ลดลงมาเล็กน้อยนะครับลงมาเหลือประมาณ 1,900 ถึง 2,000 นี่เปิดมาสักพักแล้วด้วยนะครับมาดูที่ค่าตรงนี้นะตรงนี้นะครับอันเนี้ยคือตั้งให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วนะครับถ้าเรากดตรงนี้จะเป็นการให้อากาศหมุนเวียนภายในรถเดี๋ยวใช้งานไปขับไปถึงกำแพงเพชรดูนะครับว่าค่าเนี่ยมันจะมีลดต่ำกว่า 2,000 หรือเปล่านะครับเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อข้าวซื้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับดูจากเวลาแล้วน่าจะไปถึง EV Hub สัก 6 โมงเย็นซื้อข้าวไว้เผื่อไปกินเลยนะครับทีนี้มาดูการใช้งานเกียร์นะครับที่ผมบอกไปช่วงถอยจอดเนี่ยเวลาเราต้องการจะขับออกเนี่ยกดตรงนี้ก็ขับออกได้เลยนะครับแล้วยิ่งถ้าต้องถอยหลังนะแบบนี้นะครับเนี่ยผมหมุนพวงมาลัยแล้วก็แค่ดันขึ้นคือมันสะดวกมากเลยนะครับแล้วก็กดลงแล้วก็ไปต่อได้แล้วนะครับอันนี้เปิดไฟเลี้ยวโอเคแหละสำหรับใครที่มาใช้งานแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีการกดผิดนะครับแต่กดผิดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเขาก็ทำกันไว้แล้วนะครับเนี่ยผมกดขึ้นลงตอนนี้มันก็ยังอยู่เกียร์ดีนะครับถ้าเราแค่กดผิดบางคันเนี่ยถ้าเรากดผิดมันก็จะแค่เข้าเกียร์ N นะครับเข้าเกียร์ว่างเราก็แค่กดลงไปให้มันกลับมาที่เกียร์ดีนะครับระหว่างที่ขับอยู่เนี่ยกดโดนเกียร์ไม่เป็นไรนะครับกดหัวเกียร์ก็ได้ถ้าแค่กดลงไปเอ๊ะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเรากดที่เกียร์ P เนี่ยรถจะมีอาการเหมือนแตะเบรกนะครับโอ้โหแตะเบรกแรงเลยนะต้องระวังนะครับถ้าไปกดปุ่มเกียร์ P ลงไปนานถ้ากดแค่กดแล้วปล่อยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าแช่นิ้วลงไปนานหน่อยมันเหมือนเราเหยียบเบรกเลยนะครับสำหรับที่เกียร์ P แต่กดขึ้นลงเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเผื่อว่าใครเปลี่ยนมาใช้คันนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ชินนะครับสำหรับการเข้าเกียร์แล้วก็ถ้าที่บ้านเนี่ยมีรถมากกว่า1คันนะครับต้องสลับกลับไปขับอาจจะกดผิดไปมาได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคันนี้ถ้าเข้าเกียร์ผิดก็จะยังอยู่ในเกียร์ดีนะครับถือว่ายังโชคดีนะครับวันนี้บริเวณนี้ยังฝนไม่ตกนะแล้วก็อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่33องศานะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบการใช้พลังงานวันนี้นะครับเราจะดูเป็นแบบว่า 1% เนี่ยจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับคือผมก็จะให้แบตเตอรี่เนี่ยมันลดลงมาเช่น83ลดเหลือ 82%
ผมก็จะกดจับระยะนะครับขับไปเรื่อยๆจนแบตเตอรี่เนี่ยลดลงอีกครั้งหนึ่งเราก็จะดูว่า 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับก็จะเป็นการเทสสักความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็ว100แล้วก็ความเร็ว120นะครับเดี๋ยวดูจากสภาพการจราจรอีกทีนะครับบางทีถ้ามีรถเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้ทดสอบได้ยากขึ้นแล้วก็การทดสอบแบบนี้เนี่ยผมจะทดสอบไม่ให้มีรถอยู่ด้านหน้านะครับคือไม่ให้เกิดการรีเจนขึ้นระหว่างที่ขับมันจะได้ไม่มีการรีเจนเข้ามาช่วยคือถ้ามันมีการรีเจนระหว่างที่เราทดสอบเนี่ยระยะที่ได้เนี่ยมันจะไม่ใช่ระยะที่ใช้พลังงานจริงๆนะครับมันคือได้พลังงานกลับเข้ามาช่วยด้วยอันนี้เราจะทดสอบแบบถนนข้างหน้าโล่งๆนะครับก็จะเหมือนกับทุกๆคันที่ผมทดสอบการใช้พลังงานนะครับพอเราขับเข้ามาใกล้รถที่เป็นรถตู้ทึบแบบนี้นะครับหรือว่ารถใหญ่เนี่ยคันนี้เขาให้ระบบเบี่ยงให้ออกห่างจากรถใหญ่มาด้วยนะครับจะมีข้อความขึ้นมาบอกก่อนที่เราจะขับมาถึงรถใหญ่เดี๋ยวลองดูตรงจุดนี้นะครับบางทีก็จะขึ้นมาช้านะบางทีก็ไม่ขึ้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้คือระบบเขาเนี่ยก็เรียกว่า Intelligent Avoidance System นะครับช่วงที่เราขับมาใกล้ๆรถใหญ่หรืออาจจะเป็นรถกระบะที่เป็นตู้ทึบก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าระบบทำงานนะครับและรถก็จะเบี่ยงให้ออกไปห่างก็จะชิดไปทางเส้นจราจรทางด้านขวาเดี๋ยวลองดูข้างหน้านี่อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นตอนนี้ Intelligent Avoidance ทำงานนะครับเขาก็จะไปชิดเส้นเลนทางด้านขวาพอเลยไปเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่เลนตรงกลางนะครับแล้วถ้ามีรถใหญ่อยู่ทางด้านขวาเขาก็จะไปชิดทางด้านซ้ายแทนนะครับเดี๋ยวลองดูรถใหญ่ด้านหน้านี้อีกทีนะครับพอขับเข้ามาใกล้ๆนะครับ Intelligent Avoidance System Activate เนี่ยเขาก็จะออกไปชิดทางด้านขวานิดนึงแล้วก็กลับมาที่กลางเลนนะครับถือว่าดีเลยนะครับให้ระบบนี้มาด้วยดูตรงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับบางทีก็ไม่มีขึ้นมานะผมเลยถ่ายให้ดูแบบหลายๆสถานการณ์อย่างเช่นตอนนี้คือบางทีเนี่ยระบบเขาอาจจะเห็นรถตั้งแต่ไกลละระบบก็ขึ้นมาโชว์นะครับว่าระบบทำงานหรืออย่างเช่นเมื่อกี้ขับมาได้ครึ่งคันถึงมีข้อความขึ้นมาโชว์นะครับระบบช่วยเบี่ยงหลบรถเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับให้มาด้วยคือมันจะไม่มีอาการเบรกหน้าขบำบางคันเนี่ยขับมาอยู่แล้วเจอรถใหญ่อาจจะเบรกลงกระทันหันนะครับทำให้มีอาการหน้าขมำเกิดขึ้นส่วนคันนี้เนี่ยไม่เจออาการเบรกหน้าขมำนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาเจอรถใหญ่เขาก็จะเบี่ยงออกมาทางด้านขวานิดนึงหรือถ้าเจอรถใหญ่อยู่ทางด้านขวามือก็จะเบี่ยงออกไปทางด้านซ้ายแทนนะครับระบบนี้เราสามารถปิดได้นะครับเข้ามาที่เมนูรูปรถนะครับที่เมนู Driveเมนู Driver Assistant นะครับก็จะมี Intelligent Avoidance System เราสามารถปิดระบบนี้ได้ก็เป็นรถที่ราคาต่ำกว่า 700,000 แล้วก็ให้ระบบนี้มาด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจะมีก็จะอยู่ในอย่างเช่น D-Pol S05 นะครับที่จะมีระบบช่วยเบี่ยงหลบรถใหญ่ให้มานะครับหรือไม่ก็จะเป็นรถที่ราคาสูงขึ้นไปเลยนะครับพวกใน Seeker หรือ MG IM6 ก็จะมีระบบเบี่ยงหลบนะครับคันนี้นี่ให้มาด้วยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับและเราก็กำลังจะเจอฝนอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมเทสการใช้พลังงานที่ความเร็ว80และ100มาแล้วแต่ว่า120เนี่ยยังเทสไม่เสร็จนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะและในความเร็วสูงเนี่ยมันจะให้รถข้างหน้าโล่งๆนี่ก็ทำได้ยากนะครับตอนนี้อยู่ที่ชัยนาทนะครับขับมาแล้ว197กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 50% พอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดที่ตรงนี้ให้ดูกดที่เมนูรถนะครับผมชอบอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราใช้เมนูไหนอยู่แล้วเรากดโฮมออกไปเนี่ยกลับเข้ามามันก็จะอยู่เมนูนั้นนะครับไม่ต้องไปเริ่มที่เมนูแรกใหม่แบตเตอรี่เหลือ 50% นะครับระยะทางตอนนี้เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับก็198กิโลเมตรเรียกว่า 50% แรกเนี่ยแบตเตอรี่ 1% ก็ขับได้ประมาณ4กิโลเมตรนะครับเอา4คูณ50ก็ประมาณ200อันนี้ก็เกือบ200แล้วนะครับและผมได้ทดสอบการใช้พลังงานที่ความเร็ว80ความเร็ว100 120เรียบร้อยแล้วนะครับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ระยะทาง 5.6 กิโลเมตรเลยนะครับคันนี้ถือว่าประหยัดเลยทีเดียวนะถ้าใช้ความเร็ว80แล้วก็ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ระยะทางประมาณ 4.5 กิโลเมตรที่ความเร็ว120นะครับ
แบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ระยะทางประมาณ 2.8 กิโลเมตรอันนี้เราก็คำนวณคร่าวๆได้เลยนะครับถ้าเราวิ่งจนแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเนี่ยความเร็ว80นี้ได้500กิโลเมตรขึ้นแน่นอนนะส่วนถ้าเป็นความเร็ว100เนี่ยจะใกล้เคียงกับสเปคที่เขาเคลมนะครับประมาณ461กิโลเมตรอันนี้แบบบรรทุกน้ำหนักมาด้วยเหมือนนั่งมาเต็มคันนะครับผมมีน้ำหนักบรรทุกมา240กิโลกรัมเป็นปูนทั้งหมด12ถุงอุณหภูมิระหว่างที่ทดสอบการใช้พลังงานวันนี้จะอยู่ประมาณ29-35องศานะครับช่วงความเร็ว80กับ100ตอนนั้นจะมีแดดส่วนความเร็ว120เนี่ยจะอยู่ประมาณ29นะครับช่วงที่แบบมีฝนนิดหน่อยและความเร็วที่ใช้ตั้งแต่กรุงเทพมาจนถึงจุดนี้นะครับช่วง120กิโลเมตรแรกเนี่ยความเร็วจะอยู่80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็ตั้งแต่กิโลเมตรที่120เป็นต้นมาจนถึง200กิโลเมตรณจุดนี้นะครับก็จะอยู่ในช่วง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักแล้วนะครับส่วนการใช้งานจริงเนี่ยก็เป็นการเฉลี่ยไปนะครับที่ผมทดสอบเนี่ยทดสอบแบบไม่มีการเบรกระหว่างที่ทดสอบนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่บอกไปนี่คือเรียกว่าสูงระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าผมเปิดระบบช่วยขับแล้วก็ทดสอบไปนะครับอย่างเช่นความเร็ว120เนี่ยผมก็กดเลยนะครับให้ระบบช่วยขับทำงานที่ความเร็ว120วิ่งไปอย่างนี้เลยให้แบตหมดไป 1% แล้วก็ดูว่าวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่แต่การขับจริงนะครับเวลามีรถอยู่ข้างหน้าเราจะต้องมีการชะลอเบรกมันจะไม่ได้เป็นความเร็ว120นิ่งแบบนี้ตลอดระยะทางอันนั้นน่ะก็จะกลายเป็นแบบขับ110 120แบตเตอรี่ 1% มันก็จะวิ่งได้มากกว่าที่ผมบอกไปนะครับอย่างเช่น120อันนี้จะวิ่งได้ 2.8 ถึง 2.9 กิโลเมตรแต่ถ้าเราขับแบบสลับ110 120มันก็อาจจะขับได้ประมาณสัก3กิโลเมตรถึง 3.5 กิโลเมตรแบบนี้นะครับผมว่าคันนี้น่าจะถือว่าประหยัดจริงนะครับเพราะดูจากรีวิวจากสื่ออื่นๆเนี่ยเขาขับใช้งานธรรมดาเนี่ยระยะมันก็ขึ้นไปได้ถึงระดับ400กิโลเมตรที่ความเร็วแถว100ก็เรียกว่าตรงกันอยู่นะครับถ้าผมใช้ความเร็ว100เนี่ยมันก็ได้ระยะทางประมาณ400ถึง450กิโลเมตรเส้นทางที่เราขับอยู่ตอนนี้มันเป็นทางเรียบนะครับยังไม่ได้เป็นทางขึ้นเนินขึ้นเขาอะไรมันก็ไม่ได้ใช้ไฟมากถึงแม้เราจะบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก240กิโลกรัมเหมือนบรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคันแต่ว่าถ้าไม่ได้เบรกแล้วก็เร่งบ่อยๆเนี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันก็ไม่ได้หนีกันมากกับขับแบบคนเดียวนะครับแต่ถ้าไปเจอพวกทางเหนือนะที่เราต้องคอยเร่งความเร็วบ่อยๆแล้วมันขึ้นทางชันอันนั้นมันจะกินไฟมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขับไปถึงที่ EV Hub กำแพงเพชรเนี่ย300กว่ากิโลเมตรแบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 2,060 กิโลกรัมนะครับคนขับ1แล้วก็บรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มอีก240กิโลกรัมให้เหมือนผู้โดยสารเต็มคันนะครับเรามาถึงเขตจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับขับมาได้216กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 45% นะครับทีนี้มาพูดถึงระบบช่วยขับที่ผมใช้มาระหว่างทางนะครับตัวระบบช่วยขับเนี่ยก็ถือว่าช่วยให้เราสบายขึ้นเวลาขับทางไกลได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีระบบช่วยเบี่ยงรถใหญ่มาให้ด้วยซึ่งพอมีระบบนี้มาเนี่ยมันก็จะไม่เจออาการที่แบบเบรกหน้าขมำนะครับแล้วก็คล้ายกับเวลาที่เราขับเองเวลาไปเจอรถใหญ่เราก็จะเบี่ยงหลบออกไปนิดนึงแต่การทำงานของเขาเนี่ยมันเรียกว่าไงเนี่ยต้องบอกว่าบางทีก็เบี่ยงบางทีก็อาจจะไม่เบี่ยงนะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้คร่าวๆก่อนที่ผมถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเบี่ยงเวลาเจอรถใหญ่หรือรถที่เป็นตู้ทึบอย่างเช่นรถกระบะนะครับแล้วก็ระหว่างที่ใช้งานเนี่ยมันจะมีบางครั้งที่เขาจะไปชิดเส้นซ้ายบ้างเส้นขวาบ้างนะครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็ช่วงโค้งเนี่ยอาจจะมีการไปชิดเหมือนกันนะครับคร่าวๆเนี่ยจะประมาณนี้นะยังไม่ได้ลองใช้เส้นทางที่มันเป็นโค้งเยอะๆนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างโดยรวมก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับแต่เราจะต้องคอยดูอยู่ตลอดเวลานะครับคือบางคันเนี่ยเราใช้งานเราจะเรียกว่าไว้ใจได้กว่านี้นะแต่คันนี้เนี่ยถ้าเราจะหยิบหรือว่าทำอะไรแล้วจะปล่อยให้ระบบทำงานอาจจะต้องดูให้ข้างหน้าเนี่ยโล่งๆหน่อยนะครับหรือว่าด้านข้างไม่มีรถเพราะมันมีสัก 2-3 ครั้งเหมือนกันเนี่ยที่ผมใช้งานอยู่แล้วแบบรถเขาจะเข้าไปชิดนะครับไปชิดรถคันใกล้ๆเนี่ยก็แปลกอยู่เหมือนกันนะแทนที่เขาจะล็อกให้อยู่แบบกลางเลนไปตลอดเวลานะครับคืออาจจะไปชิดแค่เวลาที่เบี่ยงหลบก็พอแต่เนี่ยมันจะมี
บางครั้งเหมือนกันที่เขาเข้าไปชิดกับรถที่กำลังวิ่งมานะครับถ้าเป็นรถที่ไซส์ขนาดใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยโอเคเขาเบี่ยงแน่นอนแต่ถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยมีหลายครั้งนะครับที่เขาจะเข้าไปใกล้ๆเมื่อกี้รถชะลอความเร็วลงเกือบจะหยุดนะครับบริเวณไฟแดงแล้วก็ยังสามารถขับต่อไปให้เราได้นะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ลองใช้งานมานะครับถ้าเขาได้หยุดที่ความเร็วศูนย์สักแค่แป๊บเดียวนะครับเราจะต้องทำการแตะคันเร่งเพื่อให้รถเนี่ยเคลื่อนตัวไปนะครับไม่สามารถทำ stop and go แบบหยุดนานๆระดับแบบ10-15 วินาทีขึ้นไปแบบนั้นไม่ได้นะครับถ้าแค่หยุดปุ๊บแล้วก็ออกตัวแบบนี้ยังพอได้แล้วก็อีกอย่างเลยนะครับตัวระบบช่วยขับเนี่ยถ้าเราจับพวงมาลัยไว้นิ่งๆตลอดนะครับแป๊บเดียวเขาก็เตือนแล้วเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับเนี่ยครับเตือนขึ้นมาแล้วเราจะต้องขยับพวงมาลัยนิดนึงนะครับถึงระบบเขาจะหายไปคือถึงแม้จะใช้ระบบช่วยขับเนี่ยก็จะปล่อยมือไว้นิ่งๆไม่ได้นะครับเราจะต้องขยับบ้างนิดนึงให้รถเขารู้ซึ่งผมว่ามันเตือนเร็วไปนิดนึงนะใช้มาวันนี้นี่เห็นขึ้นมาเตือนบ่อยเลยนะครับเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะผมจะขยับพวงมาลัยก่อนแล้วเดี๋ยวลองจับเวลาดูนะครับอันนี้ไปเหยียบเส้นเลนนะครับเลยมีเตือนขึ้นมาเนี่ยเตือนขึ้นมาแล้วผมว่าน่าจะไม่เกิน30วินาทีนะแล้วก็ช่วงที่ไปเหยียบเส้นเลนเห็นไหมครับว่าขณะที่เราใช้ระบบช่วยขับอยู่รถบางทีก็ไม่อยู่กลางเลนนะถึงรถสามารถไปเหยียบเส้นเลนได้นะครับผมลองใช้ระบบช่วยขับเข้าบริเวณไฟแดงนะครับแล้วก็เซตระยะห่างไว้ที่ระดับ3การชะลอความเร็วของเขาถือว่าทำได้โอเคนะครับอันนี้หมายถึงว่าการเบรกคือเขาไม่ต้องรอเข้ามาใกล้มากแล้วค่อยเบรกตั้งแต่ระยะห่างประมาณสัก5คันรถนะเมื่อกี้คือรู้สึกว่าเขาจะเบรกแน่ๆแต่บางคันเนี่ยถ้าเราเซตระยะห่างไว้น้อยๆนะครับคือรถมันจะพุ่งเข้ามาใกล้ๆกว่าจะเบรกเนี่ยเราจะเสียวเราต้องเหยียบเบรกก่อนแต่คันนี้เนี่ยถือว่าเบรกให้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับไม่ต้องเซตไว้ที่ระดับ5อาจจะเป็นเพราะว่าคันนี้ถึงแม้เราจะเซตระยะห่างจากคันหน้าไว้ที่ระดับ2หรือ3เนี่ยเขาก็เว้นระยะห่างให้มันไกลนะครับถ้าเทียบกับคันอื่นๆอาจจะเป็นเพราะจุดนี้ด้วยการเบรกของเขาเลยทำได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับและเดี๋ยวดูเวลาที่รถขับไปนะครับจะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่ารถคันข้างหน้าเนี่ยเคลื่อนตัวไปแล้วและเราจะต้องแตะคันเร่งเพื่อให้รถเราเนี่ยกลับมา activate ระบบช่วยขับหรือพวก adaptive cruise control นะครับเขาจะไม่ stop and go ออกไปให้เองผมว่าถ้ารถหยุดนิ่งเกินแค่2วินาทีเนี่ยเราจะต้องแตะคันเร่งเพื่อให้ระบบกลับมาทำงานใหม่นะครับแต่ถ้าเพิ่งจอดปุ๊บแล้วรถคันหน้าออกไปเนี่ยพอจะ stop and go ได้อยู่นะครับด้านหน้าเรานี่จะเป็นโค้งเยอะหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยเราขับไปไม่ถึงลำปางก็จะหาทดสอบตามโค้งแบบนี้แทนนะครับดูนะครับบริเวณนี้มีทั้งกลวยแล้วก็โค้งเยอะหน่อยโค้งให้ได้นะครับไปยังไงต่อไปได้ไหมไปได้อยู่นะครับโค้งแบบนี้ยังสามารถไปได้แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ที่กลางเลนนะครับระหว่างที่กลับเนี่ยจะมีการสายไปทางซ้ายก่อนเล็กน้อยเราให้กลับมาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เวลาที่เรากดเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะออกจากระบบควบคุมให้รถอยู่กลางเลนชั่วคราวนะครับถ้าเรากลับมาขับอยู่กลางเลนเนี่ยแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งเขาก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับสังเกตจากสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยวัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยางนะครับค่าเสียงเนี่ยจะอยู่ประมาณ64ถึง65เดซิเบลเป็นหลักเลยนะครับเสียงที่ดังเข้ามาในห้องโดยสารส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากบริเวณด้านใต้นะครับแล้วก็จะได้ยินเสียงยางที่ดังเข้ามาส่วนด้านข้างเนี่ย
กระจกเป็นกระจก2ชั้นนะครับช่วยให้กันเสียงจากภายนอกเข้ามาภายในห้องโดยสารได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็กระจกด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับเป็นกระจก2ชั้นแต่ว่ากระจกคู่หลังนะครับจะเป็นกระจกชั้นเดียวไม่ได้เป็นอะคูสติกกลาสเหมือนด้านหน้านะครับสำหรับค่าความดังเสียงที่อยู่ประมาณ 64-65 เดซิเบลเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับกลางๆนะครับไม่ได้ถือว่าเงียบมากถ้าภายในห้องโดยสารที่ถือว่าเงียบเนี่ยตัวเลขจะต้องลงมาใกล้เคียงประมาณ60หรือต่ำกว่านะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคกับในรถราคานี้แล้วนะครับอยู่ประมาณ65เดซิเบลส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมาจากเสียงของยางนะครับไม่แน่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นยางที่มันเก็บเสียงดีกว่านี้นะครับภายในห้องโดยสารก็อาจจะเงียบขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับอีกประมาณ1กิโลเมตรก็จะถึง EV Hub กำแพงเพชรแล้วนะครับขับมาตั้งนานเนี่ยผมไม่ได้เปิดแผนที่จาก Android Auto ให้ดูเลยนะครับเวลาเราจะออกเนี่ยก็แค่สไลด์ไปทางซ้ายมันก็จะออกมาหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็เวลาจะกลับเข้าไปที่ Android Auto อีกครั้งหนึ่งก็กดปุ่มตรง Multitask ตรงนี้นะครับปึ๊บก็กลับเข้ามาที่ตรงนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักไม่เกินกิโลเมตรก็จะถึงแล้วเราจะต้องเข้าเลนซ้ายก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าไม่ทันตรงนี้ก็จะมีรถบรรทุกเยอะอยู่นะครับวันนี้มาถึงเร็วหน่อยนะครับพอเราเข้ามาหน้าตรงนี้จะต้องดูเวลาที่ด้านล่างแทนนะครับตอนนี้6:07 นาทีตัว Android Auto เนี่ยถือว่าทำมาโอเคอยู่นะครับมันเต็มจอหมดเลยเหมือนเป็น iPad เครื่องหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เรากดตรงนี้ออกได้มาถึงแล้วนะครับระยะทาง 306.9 กิโลเมตรขับเข้าไปถึงนี้ก็อาจจะเป็น307ได้ไหมยังไม่ขึ้นนะครับอยู่ 306.9 กิโลเมตรนะครับ307 กิโลเมตรพอดีแล้วก็คันนี้ที่ชาร์จอยู่ด้านหน้านะครับเราจะต้องกดเปิดกล้องขึ้นมาตอนนี้ผมยังไม่ได้เซตไว้ผมไม่ได้เซตไว้นะครับเดี๋ยวผมจะกดเปิดที่ตรงนี้ให้ดูนะครับเราจะต้องกดเปิดกล้องหน้าคือถ้าเราถอยหลังเข้าชาร์จเนี่ยเราใส่เกียร์ R กล้องมันก็จะติดขึ้นมาหมดแล้วนะครับแต่ว่าคันนี้ช่องชาร์จอยู่ด้านหน้าเราจะต้องกดเปิดกล้องหน้าขึ้นมานะครับและจริงๆตัวปุ่มดาวเนี่ยเราสามารถเซตได้นะพอดีผมลืมเซตไว้นะครับให้เป็นเปิดกล้องรอบคันขึ้นมาตัวกล้องเนี่ยความชัดก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับถือว่าชัดดีแต่ว่ามันจะเห็นว่ามีแตกบ้างเล็กน้อยนะครับเหมือนว่าเอาภาพมาขยายขึ้นมาตรงนี้เราสามารถกดดูได้นะครับด้านข้างรอบคันเดี๋ยวผมใส่เกียร์ P ก่อนนะครับแล้วก็บริเวณนี้จะเห็นรูปรถเราจากมุมมองด้านบนนะครับและตอนนี้เราจะเห็นที่พื้นด้วยเป็น540องศานะครับรอบคันเรียกว่า360แล้วก็เพิ่มมุมด้านล่างเข้าไปด้วยสำหรับมุมด้านล่างเนี่ยเราสามารถเซตได้นะครับกดที่ setting ตรงนี้เป็น semi transparent หรือว่า fully transparent นะครับถ้า fully เนี่ยเราจะเห็นพื้นเลยนะครับเห็นแบบนี้เลยก็คือเขาใช้กล้องด้านหน้านะครับเก็บภาพไว้ก่อนตอนที่เรากำลังขับไปแล้วก็เอามาจำลองเป็นพื้นด้านใต้นะครับไม่ได้มีกล้องอยู่ทางด้านล่างเลยนะครับถ้าเราเพิ่งจอดรถอยู่กับที่เราลองเปิดดูได้นะครับมันจะยังไม่เห็นภาพด้านใต้จะต้องให้รถเนี่ยวิ่งผ่านจุดนั้นไปก่อนถึงจะมีภาพที่เขาจำลองขึ้นมาให้เห็นด้านล่างนะครับตรงนี้กดเป็น 3D ได้หมุนดูอย่างนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็เห็นเป็นล้อรถเรานะครับเปิดให้เป็น Semi Transparent ขึ้นมาก็จะเห็นรูปรถเรานะครับเวลาเลือกเป็น 3D กดปิดนะครับเดี๋ยวผมลองกดรูปดาวค้างไว้นะครับเนี่ยก็จะให้เราเซตได้นะครับผมก็เซตเป็น AVM นะครับ Allow View Monitor น่าจะเป็นคำนี้นะนี่นะครับพอกดรูปดาวเราก็จะดูกล้องรอบคันได้แล้วเอาไว้เวลาขับเข้าสถานีชาร์จนะครับเราจะได้มองเห็นหมอนรองทางด้านหน้าแล้วก็ดูตรงนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ผมจอดชิดด้านขวาไปนิดนึงใส่เกียร์ถอยหน่อยเดี๋ยวขับให้มันเข้าให้มันกลางขึ้นนิดนึงนะครับขับมาระยะทาง307กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 77%คิดออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ 3.98 กิโลเมตรนะครับเกือบ4กิโลเมตรซึ่งความเร็วที่ใช้ในช่วงแรก120กิโลเมตรแรก80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะเป็นการใช้ความเร็วอยู่ในช่วง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักจนมาถึงที่นี่เลยนะครับและมาดูที่เมนูนี้นะครับ New Energy ตอนนี้เราเซตให้ชาร์จเป็นเต็ม 100% เลยนะครับเดี๋ยวเราทดสอบชาร์จกับตู้นี้ที่เป็น180กิโลวัตต์300แอมป์ว่าจะได้กำลังไฟสูงสุดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในคันนี้เนี่ยเขาจะมีเมนูนี้มาให้ด้วยนะครับ Battery Insulation and Cooling ถ้ากดดูที่ตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยถ้าอุณหภูมิสูงเกิน40องศานะครับมันก็จะช่วยระบายความร้อนให้แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมหรือว่าถ้าอุณหภูมิติดลบ15องศานะครับฟังก์ชันนี้เนี่ยก็จะช่วยอุ่นแบตให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการชาร์จให้รับกำลังไฟได้เต็มที่นะครับฟังก์ชันนี้ผมก็ไม่ได้เปิดใช้งานมานะครับเพราะว่าอุณหภูมิภายนอกวันนี้ไม่เกิน35องศานะครับแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันนี้เนี่ยถ้าเราเปิดใช้งานจริงๆมันก็จะกินไฟมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้ระบบระบายความร้อนหรือระบบอุ่นแบตเนี่ยมาช่วยนะครับสมมุติว่าเราขับไปทางภาคเหนือถ้าอุณหภูมิแบตมันเย็นขับขึ้นดอยนะครับเราเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ก็อาจจะใช้พลังงานเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเพื่อมาอุ่นแบตนะครับแต่จะต้องเป็นช่วงที่อุณหภูมิมันเย็นมากจริงๆนะครับถึงฟังก์ชันนี้ถึงจะทำงานนะครับกดเปิดตรงนี้ดูก็ได้นะครับเนี่ยเปิดฟังก์ชันนี้กดเปิดก็ไม่ได้มีข้อความอะไรขึ้นมาบอกบนหน้าจอนะครับเดี๋ยวเราไปชาร์จดูดีกว่าว่าจะได้กำลังไฟเท่าไหร่นะครับสำหรับช่องชาร์จเนี่ยอยู่ทางด้านหน้าขวานะครับแล้วก็มาดูที่ฝาพอร์ตชาร์จนะครับตรงนี้กดที่ตำแหน่งนี้นะครับเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับเป็นรถที่ราคาต่ำกว่า 700,000 แล้วให้ระบบฝาปิดเปิดช่องชาร์จไฟฟ้ามาด้วยเลยนะครับนอกจากนั้นยังมีไฟตรงนี้แสดงสถานะบอกด้วยนะครับแต่เราจะต้องดึงตัวพลาสติกนี้ออกเองแล้วก็ผมจะถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีรูระบายน้ำเวลาที่เราไปจอดชาร์จกลางฝนก็ไม่ต้องห่วงนะครับน้ำก็จะไหลออกตรงนี้ได้รวมถึงตรงนี้เขาก็ทำมาให้สำหรับชาร์จกลางฝนได้นะครับตัวหัวชาร์จเนี่ยพอมาเสียบเข้าเนี่ยมันก็จะกันน้ำที่จะไหลเข้าไปได้ถ้าเราสังเกตเข้าไปดีๆเนี่ยด้านใต้ตรงนั้นน่ะมันจะมีรูไว้ระบายน้ำนะครับหากว่ามีน้ำไหลเข้าไปได้จริงๆมันก็จะไหลออกทางด้านใต้ไม่ต้องห่วงเรื่องการชาร์จกลางฝนเลยนะครับแล้วก็ระหว่างที่ชาร์จเนี่ยถ้ามันมีไฟรั่วจริงๆเนี่ยระบบเขาก็จะตัดนะครับจะไม่ได้ปล่อยให้ไฟเนี่ยมันมาช็อตคนชาร์จนะครับเดี๋ยวผมเสียบช่องชาร์จก่อนนะครับพอเราเสียบหัวชาร์จเข้าไปเนี่ยก็จะติดขึ้นมาเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวผมไปสแกนเริ่มชาร์จเราเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 23% นะครับกดเริ่มชาร์จนะครับดูจอด้านในรถนะครับจอด้านในรถตอนนี้ก็ขึ้นว่ากำลังรอโอเคเริ่มชาร์จแล้วนะครับไฟสถานะตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็กระพริบนะครับระหว่างที่ชาร์จทีนี้เราไปดูข้อมูลหน้าตู้ชาร์จนะครับกำลังไฟขึ้นมาที่96กิโลวัตต์เลยนะครับสเปคเนี่ยเคลมมาที่80กิโลวัตต์ชาร์จจริงนี่ขึ้นมาที่96แล้วก็กระแสไฟขึ้นมาที่249แอมป์นะครับแสดงว่าแบตเตอรี่คันนี้เนี่ยรับกระแสไฟได้สูงสุดประมาณ250แอมป์นะครับขึ้นมา97กิโลวัตต์ละเรียกว่าชาร์จได้แรงกว่าสเปคเลยนะครับแรงดันไฟอยู่389โวลต์ผมไปทดสอบชาร์จมารอบหนึ่งแล้วนะครับแรงดันไฟมันจะอยู่ประมาณ380ปลายๆถึง390ต้นๆนะครับอันนี้ก็อยู่390โวลต์ละเดี๋ยวเราลองดูนะครับจะได้97กิโลวัตต์แบบนี้เนี่ยไปจนถึงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เท่าไหร่ที่ผมไปทดสอบชาร์จผมทดสอบชาร์จกับตู้200แอมป์นะครับมันจะได้กำลังไฟสูงสุดอยู่ประมาณ78กิโลวัตต์ซึ่งมันได้78กิโลวัตต์เนี่ยไปจนถึง 57% เลยนะครับแล้วมันค่อยดรอปอันนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะได้97กิโลวัตต์เนี่ยไปจนถึง 57% เลยหรือเปล่าหน้าตู้ชาร์จขึ้น97กิโลวัตต์ส่วนในรถเนี่ยขึ้น 94.7 ถึง 95กิโลวัตต์นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นลอสระหว่างการชาร์จรวมถึงระบบไฟที่ไปทำความเย็นให้กับรถนะครับเช่นระบบแอร์ตอนนี้รวมถึงระบบระบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่ตัวเลขที่เราเห็นตรงนี้ 95.2 กิโลวัตต์เนี่ยเป็นตัวเลขกำลังไฟที่ชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่เลยนะครับส่วนที่มันหายไปประมาณสัก2กิโลวัตต์ก็คือ loss นะครับรวมถึงระบบที่ทำงานความเย็นภายในรถอยู่ตอนนี้นะครับระบบแอร์แบตเตอรี่ขึ้นมา 43% แล้วนะครับเราใช้เวลาชาร์จมาแค่8นาที25วินาทีเองนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 20% ละ
กำลังไฟเพิ่มขึ้นมาเป็น98กิโลวัตต์เลยนะครับเพราะว่าแรงดันไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น394โวลต์ช่วงแรกที่เราชาร์จเนี่ยมันอยู่ประมาณ389โวลต์นะครับทำให้ได้กำลังไฟเพิ่มขึ้นมาอีก1กิโลวัตต์กระแสไฟเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ249แอมป์นะครับคือตัวรถเนี่ยเขารีเควสต์มาที่ประมาณ249แอมป์ก็เป็นกระแสไฟสูงสุดที่แบตเตอรี่คันนี้รับได้แล้วนะครับถือว่าชาร์จเร็วเลยนะครับในช่วง23ถึง40กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กำลังไฟยังไม่ดรอปลงต่ำกว่า98กิโลวัตต์เลยนะครับโอเคครับอันนี้ประมาณ58ถึง59กำลังไฟดรอปลงมาแล้วลงมา67 66อยู่ประมาณ66กิโลวัตต์นะครับกระแสไฟเนี่ยลดลงมาเหลือ169แอมป์มันก็จะได้กำลังไฟประมาณนี้ไปจนถึงแบตเตอรี่ 69% นะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งนะครับตอนนี้เนี่ยใช้เวลาชาร์จมาแล้ว15นาทีนะครับจากแบตเตอรี่23ถึง 59% ถือว่าชาร์จเร็วมากนะครับถ้าเราชาร์จขึ้นมาแค่ 60% ซึ่งถ้าเราจะคำนวณเป็นระยะทางที่จะวิ่งได้นะครับเอาแบบง่ายๆเลยสมมุติว่าเราวิ่งไปให้แบตเหลือแค่ 20% นะครับ 40% ที่ได้มาเนี่ยก็วิ่งได้ระยะทางประมาณ160กิโลเมตรนะครับเอาว่า 1% วิ่งได้4กิโลเมตรหรือว่าถ้าขับความเร็วสูงเอาแบบ120เลยนะครับ 40% ที่เราจะต้องใช้เนี่ยวิ่งจนถึงแบตเตอรี่เหลือ 20% นะครับก็จะขับได้ระยะทางประมาณ120กิโลเมตรนะครับอยู่ในระยะ120ถึง160กิโลเมตรขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้นะครับจาก 59% เนี่ยที่ลดจาก98เหลือ66กิโลวัตต์แล้วเรามาดูช่วง68-69% กันอีกทีนะครับว่าจะมีการดรอปกำลังไฟลงเหลือเท่าไหร่โอเคแบตเตอรี่ 69% กำลังไฟดรอปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูว่าจะลดลงไปเหลือเท่าไหร่ลดลงมานิดหน่อยนะครับจาก66เหลือ59กิโลวัตต์ที่แบตเตอรี่ 69% ถ้าจะขับไปเชียงใหม่นะครับรถที่เป็นระยะทางประมาณ500ถึง550กิโลเมตร NEDC เนี่ยจะต้องแวะชาร์จทั้งหมด2ครั้งนะครับที่ระยะประมาณเนี้ย300กิโลเมตรครั้งหนึ่งแล้วก็ไปแวะชาร์จที่ระยะ500กิโลเมตรอีกครั้งหนึ่งนะครับจากจุดนี้ถ้าผมคำนวณแบบคร่าวๆนะครับเอาแบบว่าใช้พลังงานเยอะหน่อยแบตเตอรี่ 1% เนี่ยวิ่งได้สัก3กิโลเมตรนะครับสมมุติว่าเราใช้ความเร็ว110-120แล้วมันเป็นการวิ่งขึ้นเนินด้วยนะครับเราจะต้องขับไปถึงที่เถินเนี่ยระยะทางอีก200กิโลเมตรผมก็คำนวณว่าจะใช้แบตอีก 70% นะครับ3คูณกับ70เนี่ยก็ได้210กิโลเมตรเราต้องชาร์จขึ้นไป 80% เพื่อเราจะไปถึงที่นั่นแบตเหลือสัก 10% หรือต่ำกว่านิดนึงนะครับตอนนี้ใช้เวลาชาร์จมาแล้วทั้งหมด22นาทีนะครับจากแบตเตอรี่23ถึง 71% เดี๋ยวผมจะชาร์จขึ้นไปถึง 80% ให้ดูนะครับว่าเราจะใช้เวลาชาร์จทั้งหมดเท่าไหร่มันก็จะคำนวณคร่าวๆได้เลยนะครับสำหรับการเดินทางแบบขับสักประมาณ300กิโลเมตรเราแวะชาร์จกับตู้แรงๆแบบนี้มันก็จะเป็นการแวะชาร์จแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเดินทางไกลมากกว่า600กิโลเมตรขึ้นไปกำลังไฟตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ59-60กิโลวัตต์เนี่ยไม่ได้ถือว่าช้ามากเลยแบตเตอรี่ขึ้นมา 72% ละเราชาร์จยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะครับแบตเตอรี่ 80% นะครับใช้เวลาชาร์จมาทั้งหมด28นาทีนะครับเดี๋ยวผมหยุดชาร์จที่ 80% นะครับอันนี้เป็นการทดสอบชาร์จให้ดูว่าเราใช้เวลาชาร์จจาก23ถึง 80% ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับทั้งหมด28นาทีตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถขับได้ระยะทาง200กิโลเมตรได้สบายๆแล้วนะครับเราใช้เวลาชาร์จไป28นาทีได้แบตเพิ่มมา 57% รวมถึงที่ผมบอกว่าถ้าเราจะขับไปให้ถึงเถินระยะทางประมาณ200กิโลเมตรเนี่ยคำนวณแบบใช้แบตเยอะๆเลยนะครับ 1% วิ่งได้3กิโลเมตรมันก็น่าจะใช้ประมาณ 70% ก็พออยู่นะครับเราไปแวะชาร์จที่เถินอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะใช้เวลาชาร์จสักประมาณ20กว่านาทีนี่แหละครับ20-30 นาทีเพื่อให้ได้แบตพอที่จะวิ่งไปถึงเชียงใหม่นะครับจากเถินเนี่ยขับไปถึงเชียงใหม่ระยะทางประมาณ170กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าใช้ 1% เท่ากับ3กิโลเมตรเนี่ยอย่างน้อยเราจะต้องได้แบตขึ้นมาอีก 60% นะครับถึงจะขับไปถึงที่เชียงใหม่ก็จะต้องชาร์จแบตสักขึ้นไปถึง 70-80% นะครับเพื่อให้วิ่งไปถึงเชียงใหม่แบตเตอรี่อาจจะเหลือ10หรือ 20% ผมคำนวณคร่าวๆเนี่ยว่าถ้าคันนี้ขับไปเชียงใหม่แบบบรรทุกน้ำหนักเต็มคันแบบนี้นะครับน่าจะใช้เวลาชาร์จประมาณ
50 นาทีนะครับ50-60 นาทีไม่เกินนี้นะครับถ้าได้ไปชาร์จกับตู้แรงๆที่เถินก็จะเป็นตู้ Elex 150 กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าเราไปชาร์จกับตู้ EV Station ที่เป็น120 กิโลวัตต์กระแสไฟเขาจะอยู่แค่200แอมป์มันจะรับกำลังไฟได้ไม่ถึง 97-98 กิโลวัตต์เวลาในการชาร์จก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับการเดินทางนะครับถ้าเป็นการเดินทางแบบครอบครัวเนี่ยเราจะต้องแวะบ่อยอยู่แล้วก็ถ้าเป็นช่วงแวะกินข้าวเราปล่อยเสียบชาร์จไว้แบบนี้ยาวๆเลยก็ได้นะครับแบตเตอรี่ก็อาจจะขึ้นไป 100% ก่อนละแล้วไปแวะชาร์จอีกจุดหนึ่งก็จะใช้เวลาชาร์จน้อยลงนะครับชาร์จแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ 80% นะครับเมื่อกี้พอชาร์จแบตเตอรี่เสร็จเนี่ยมีพี่ที่ใช้ J คู่ 5 EV เนี่ยมาถึงพอดีนะครับก็เลยคุยกันไปเกือบครึ่งชั่วโมงเลยตอนนี้ออกมาก็มืดแล้วนะครับทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราก็จะขับกลับกันแล้วนะครับพอออกมาจากปั๊มเนี่ยก็จะมีจุดกลับรถเลยนะครับตรงนี้เมื่อกี้ช่วงออกจากปั๊มก็ไม่ได้ดูพื้นดีๆนะครับลงหลุมแต่คันนี้ก็ช่วงล่างถือว่าเซ็ตมากำลังโอเคเลยนะครับกลางๆไม่ได้แข็งเกินไปแล้วก็ไม่ได้นุ่มเกินไปเรายังไม่ได้ลองพวกทางโค้งเยอะๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างขับมาทางตรงเป็นหลักแล้วก็ถนนมีขรุขระบ้างเนี่ยโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับเซ็ตมาแบบขับสบายดีก็เหมาะกับการใช้งานในครอบครัวนะครับตอนนี้ก็จะมีเสียงถุงปูนที่เบียดกับที่นั่งด้านหลังให้ได้ยินอยู่บ้างนะครับมีถนนมืดๆอยู่บางส่วนเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไฟหน้านะครับเท่าที่ดูคร่าวๆตอนนี้เนี่ยไฟหน้าถือว่าสว่างดีเลยนะครับมาดูแสงสว่างไฟหน้าของคันนี้กันนะครับช่วงนี้เป็นบริเวณถนนที่มืดพอดีมีรถบรรทุกอยู่ทางซ้ายนะครับดูบริเวณจุดนี้นะครับไฟหน้าถือว่าสว่างดีนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ติดฟิล์มมาทำให้เห็นแสงสว่างของคันนี้ได้เต็มที่นะครับทีนี้ก็อยู่กับว่าเลือกฟิล์มที่มันเข้มขนาดไหนนะครับถ้าขับทางไกลบ่อยๆเนี่ยแนะนำไม่ต้องเลือกให้มันเข้มมากนะครับเวลาเราขับช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะได้มองเห็นทัศนวิสัยได้ดีนะครับบริเวณนี้มีแสงสว่างเยอะพอดีนะครับเดี๋ยวเรารอด้านหน้าเราก็ลองดูแสงสว่างใหม่อีกทีนะครับคันนี้สามารถปรับก้มเงยโคมไฟหน้าได้นะครับซึ่งเราจะต้องปรับบนหน้าจอในเมนู Quick Control แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับจะมี Headlight High Adjustment นะครับเราสามารถปรับก้มเงยเนี่ยได้4ระดับนะครับ0 1 2 3ตอนนี้ปรับไว้ที่ระดับ0นะครับก็จะเป็นระดับมาตรฐานนะครับที่สูงสุดละถ้าเราปรับชดเชยไปอีกเนี่ยโคมไฟก็จะก้มลงนะครับให้ส่องต่ำลงมาอย่างเช่นผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วยด้านหลังนะครับทำให้ด้านหน้าเนี่ยยกขึ้นเล็กน้อยแต่ลองดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่องไปที่รถคันด้านหน้านะครับสมมุติผมลองปรับให้ลงมา1ระดับให้ลงมาอีกระดับหนึ่งแล้วกันครับเพื่อความชัวร์จะได้ไม่ส่องไปที่กระจกรถคันด้านหน้านะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคละแล้วก็ถ้าผมกดลงมาที่ระดับ3นะครับก้มลงมาสุดเลยนี่ปรับลงมาเลยนะครับค่อยๆก้มลงมากลับไปที่ระดับ1นะครับระดับ1กำลังโอเคเลยนะครับแบบนี้ไม่น่าจะไปส่องโดนกระจกของรถคันด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมลองปรับเป็นระดับ0ถ้าระดับ0เนี่ยอาจจะไปส่องได้นะครับเพราะว่าไฟทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะสูงกว่าไฟทางด้านขวาสำหรับทางด้านขวาเนี่ยเขาจะเซตให้มันต่ำกว่าด้านซ้ายนิดนึงนะครับจะได้ไม่ไปแยงตารถที่สวนมาฝั่งตรงข้ามนะครับตอนนี้ผมก็ปรับชดเชยให้ก้มลงมานิดนึงเพราะว่าบรรทุกหนักที่ด้านหลังนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่ผมชาร์จขึ้นมา 80% เนี่ยมันน่าจะขับไม่ถึงที่กรุงเทพนะครับหมายถึงว่ากลับไปถึงที่บ้านเพราะว่าขามาเนี่ยเราใช้ไปทั้งหมด 77% นะครับซึ่งจะมีช่วงที่ทดสอบความเร็ว 80 ด้วยถ้าขากลับเนี่ยเราใช้ความเร็ว 100-120 เป็นหลักเนี่ยมันไม่ถึงแน่ๆนะครับซึ่งผมก็ตั้งใจว่าจะชาร์จแค่ 80% เพื่อที่จะดูเวลาในการชาร์จรวมถึงเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยพอแบตเหลือน้อยนะครับเดี๋ยวผมพาแวะทดสอบชาร์จกับตู้ต่างๆดูด้วยนะครับคาดว่าน่าจะกลับไปถึงกรุงเทพเนี่ยน่าจะมีสัก 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราได้ทดสอบชาร์จดูกับตู้ต่างๆว่าถ้าเป็นตู้200แอมป์เราจะเห็นกำลังไฟที่เท่าไหร่นะครับมาดูที่โหมดการขับขี่นะครับสำหรับโหมดการขับขี่เนี่ยจะมีปุ่มโหมดตรงนี้ให้กดเพื่อเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะครับแล้วก็ในหน้าจอที่เมนู Quick Control เนี่ย
จะมี Drive Mode นะครับเรากดบนหน้าจอตรงนี้ก็ได้หรือกดปุ่มด้านล่างนี้ก็ได้นะครับวันนี้ขับในโหมด Normal มาเป็นหลักเลยนะครับคราวนี้เรามาลองโหมด Eco กันก่อนที่ความเร็วประมาณ80นะครับกดเปลี่ยนโหมดจะมีเสียงบอกด้วยนะครับ Eco Mode เราลองเร่งความเร็วจากความเร็ว80ดูนะครับโอ้โห ปกติถ้าโหมด Eco เนี่ยเรากดคันเร่งลงไปมันจะไม่พุ่งขนาดนี้นะแต่อันนี้ในโหมด Eco ก็พุ่งนะครับนี่บรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่งเต็มคันนะครับลองเป็นโหมด Normal ความเร็ว73นะครับลองเร่งโอ้โหมันก็ใกล้เคียงกันกับโหมด Eco นะครับนี่ลองเร่งขึ้นมาออกเลนขวาด้วยนะครับเพื่อแซงรถคันด้านซ้ายมือเราคราวนี้ลองเป็นโหมด Sport นะครับ Sport Mode ความเร็ว80นะครับผมลองเร่งความเร็วหน้าก็มีเชิดขึ้นเล็กน้อยนะครับนี่เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยนะแป๊บเดียวความเร็วขึ้นมาเกือบ120แล้วนะครับถ้าในโหมดสปอร์ตเนี่ยเราแตะคันเร่งเบาๆนะครับมันก็จะพุ่งออกไปเลยความเร็ว110 120นะครับไม่ได้เหมือนบรรทุกน้ำหนักมาด้วยเลยนะสมมุติเราเดินทางกันแบบเต็มคันนะครับอัตราเร่งนี่เหลือๆเลยเวลาเร่งแซงนะครับแป๊บเดียวความเร็วขึ้นมา120ละลองกลับไป normal นะครับถ้าใน normal เนี่ยเราจะต้องกดคันเร่งลงไปลึกหน่อยผมว่า normal กับ eco เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ eco เนี่ยอัตราเร่งจะน้อยกว่านิดนึงนะครับให้ความนุ่มนวลในการกดคันเร่งขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ได้พุ่งจนเกินไปนะครับลองกดเปลี่ยนจากปุ่มนี้ดูนะครับถ้ากดเปลี่ยนจากปุ่มนะครับจะมีรูปบนหน้าจอขึ้นมาให้เราได้เห็นด้วยนะครับ normal mode sport mode นะครับ eco mode มันจะวนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเรากดที่ปุ่มจริงๆปุ่มดาวเนี่ยถ้าตั้งให้มันเปลี่ยนโหมดได้ด้วยก็จะดีนะครับคราวนี้มาดูที่การรีเจนนะครับเราจะต้องมาที่เมนู new energy ตรงนี้ด้านล่างนะครับ energy recovery ก็จะมี 3 ระดับนะที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้สำหรับรถที่นำมารีวิวเนี่ยยังไม่มีเมนูภาษาไทยแต่รถที่ลูกค้ารับไปคือมีเมนูภาษาไทยหมดแล้วนะครับลองที่ความเร็ว80นะครับตอนนี้ไม่มีรถมาด้านหลังเอาเป็น90แล้วกันครับผมจะดูเปอร์เซ็นต์การรีเจนนะที่การรีเจนแบบโลนะครับความเร็ว90ยกเท้าจากคันเร่งรีเจนประมาณ-17%นะครับแล้วก็ลองรีเจนแบบมีเดียมขับขึ้นไปที่ความเร็วเดิมนะครับ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยกเท้าออกจากคันเร่งรีเจน-31 -32นะครับแรงขึ้นแบบเรียกว่าเท่าตัวเลยก็ได้นะครับจาก-17ขึ้นมาเป็น-32%แล้วก็รีเจนแบบไฮนะครับลองรีเจนไฮความเร็ว90ยกเท้าจากคันเร่งนะครับ-45%นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ได้เพิ่มขึ้นไปเยอะมากนะครับแต่การรีเจนของคันนี้เนี่ยเขาจะมีช่วงดีเลย์นิดนึงนะครับเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งมันจะแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะรีเจนทำให้มันแบบแปลกๆนิดนึงนะครับแทนที่มันจะรีเจนตั้งแต่เรายกเท้าจากคันเร่งเลยนะครับและยิ่งถ้าสมมุติเราตั้งเป็นรีเจนไฮนะครับขับอยู่แล้วเราถอนคันเร่งออกมาเบาๆเนี่ยมันจะมีทั้งอาการรีเจนเหมือนว่าเรากดคันเร่งไปด้วยแล้วก็มีอาการแบบเบรกไปด้วยนะครับที่ผมใช้งานมาเนี่ยตั้งรีเจนเป็นต่ำสุดมาตลอดระยะทางเลยนะครับอันนี้ก็จะสมูทหน่อยยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยไม่ได้รีเจนหนักจนเกินไปนะครับเมื่อกี้ได้ถ่ายให้ดูโหมดการขับขี่ไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมที่เมนู vehicle setting นะครับเขาจะมีให้เราสามารถเซตเรื่องน้ำหนักพวงมาลัยได้นะครับตอนนี้ตั้งเป็น comfortable ผมว่าน้ำหนัก comfortable ก็โอเคนะครับขับมาตลอดระยะทางเนี่ยก็คือเซตไว้ที่ comfortable นะครับลองเปลี่ยนเป็นแบบ sport ดูหน่อยนะครับ sport เนี่ยผมว่ามันก็หนืดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไม่ได้ต่างกันมากและเขาสามารถเซตตรงนี้ได้นะครับ steering force mode link driving mode ก็คือให้มันลิงก์กันกับเวลาที่เราเปลี่ยนโหมดนะครับเวลาเปลี่ยนเป็นโหมด sport น้ำหนักพวงมาลัยก็จะเปลี่ยนตามนะครับที่เมนูถัดลงมานะครับ brake pitch control ตรงนี้เราสามารถตั้งน้ำหนักในการเบรกได้นะครับอย่างเช่นตั้งเป็น low นะครับเหยียบลงไปลึกหน่อยถ้าเซตเป็น high ไว้นะครับลองตรงนี้ไม่ได้มีรถมาข้างหลังใกล้ๆนะครับถ้าเซตเป็น high เนี่ยเรา
แตะนิดเดียวมันก็จะเบรกแล้วนะครับแล้วก็ด้านใต้ก็มีเหมือนกันนะครับเบรกฟิลลิงก์ไดวิ่งโหมดก็เวลาถ้าขับเป็นสปอร์ตตรงนี้ก็น่าจะลิงก์มาอยู่ที่ไฮนะครับแล้วก็ถ้าขับพวก normal หรือ eco เบรกพิชคอนโทรลเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่โลนะครับขากลับนี่เจอฝนตกหนักอีกแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นบริเวณถนนมืดพอดีนะผมจะถ่ายให้ดูที่หน้าจอนะครับตอนนี้ต้องพูดแข่งกับเสียงฝนที่ดังเข้ามานะครับตัวหน้าจอเนี่ยถ้าบริเวณถนนที่มืดแบบนี้เนี่ยถ้าเราปรับแสงขึ้นมาเยอะก็อาจจะรู้สึกว่าแยงตานะครับรวมถึงหน้าจอด้านหน้าคนขับที่ผมตั้งให้เป็นแสงแบบน่าจะสว่างเกือบสุดนะครับก็เกินครึ่งมานิดนึงเราสามารถปรับลงได้นะครับที่จอกลางปรับให้ต่ำลงมาจอด้านหน้าคนขับปรับให้ต่ำลงมานะครับก็รู้สึกว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับไม่ได้รู้สึกว่าแยงตามากสำหรับจอกลางเนี่ยเราสามารถปิดจอได้นะครับถ้าเกิดว่าขับถนนที่มืดๆตรงนี้นะครับพอเรากดปิดหน้าจอก็จะมีนาฬิกาโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับจริงๆแล้วตัวนาฬิกาเนี่ยผมว่ามันสามารถเซตได้นะครับผมลองเซตตรงนี้ดูก่อนนะครับผมจะลองดูนะถ้าผมไม่เลือกเลยนะครับไม่ได้นะเขาจะต้องให้เราเลือก default ไว้1อันนะครับซึ่งเวลาเราปิดหน้าจอเนี่ยมันก็จะโชว์เป็นรูปนาฬิกาขึ้นมานะครับจะไม่ได้ปิดหน้าจอลงไปเลยนะอันนี้ปิดซึ่งมันก็จะมีแสงหน้าจอเทาๆอยู่นิดนึงนะครับไม่ได้แบบสว่างขึ้นมาจนแยงตาเรานะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะแต่ก็ทำไมเขาไม่เซตให้มันสามารถปิดมืดไปได้เลยนะครับยังให้เป็นนาฬิกาไว้อยู่นิดนึงส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าจอด้านหน้าเนี่ยไม่มีเวลาโชว์ด้วยมั้งครับก็เลยให้จอตรงกลางเนี่ยโชว์เป็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมลองเปิดระบบช่วยขับดูนะครับโอเคน่าจะเป็นเพราะว่าอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าเวลาที่เราเปิดระบบช่วยขับเนี่ยหน้าจอตรงนี้มันก็จะแสดงขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมลองกดปิดหน้าจอดูนะว่าปิดได้หรือเปล่าโอเคคือไอตัวรูปจำลองของรถทางด้านหน้าเนี่ยทุกครั้งที่เรากดเปิดระบบช่วยขับมันจะเปิดขึ้นมานะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในเมนูที่ turn off display นะครับซึ่งมันจะไม่ได้เป็นการปิดหน้าจอจริงๆเป็นแค่การโชว์นาฬิกาขึ้นมานะครับแล้วก็ให้พื้นหลังเป็นสีดำกดกลับออกมาที่หน้านี้นะครับช่วงฝนตกแบบนี้เนี่ยไฟหน้าก็สว่างดีนะครับยิ่งเวลาฝนตกแล้วถนนมันจะเข้มขึ้นแล้วก็มีแสงสะท้อนเนี่ยไฟหน้าคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับขับช่วงฝนตกถนนมืดๆเนี่ยก็ยังแสงสว่างส่องได้ดีคราวนี้มาดูแสงสว่างไฟหน้าช่วงที่ขับแล้วฝนตกด้วยนะครับเนี่ยขนาดว่าฝนตกนะครับไฟหน้าก็ยังส่องสว่างชัดเจนดีเลยนะครับเวลาที่ฝนตกเนี่ยถนนมันจะดำเข้มขึ้นมาแล้วก็มีแสงสะท้อนด้วยแต่แสงสว่างไฟหน้าคันนี้ทำได้ดีเลยดูบริเวณด้านข้างทางนะครับที่ส่องออกไปก็อยู่ในองศาที่ดีรวมถึงความไกลของด้านหน้าเนี่ยอันนี้คือปรับชดเชยให้ก้มลงมา1ระดับแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเราบรรทุกหนักมาข้างหน้าเนี่ยอีกไม่เกิน2นาทีนะครับเดี๋ยวเราใกล้จะถึงสถานีชาร์จของ PEA ที่เป็นตู้50กิโลวัตต์เดี๋ยวผมจะทดสอบชาร์จกับตู้นี้ให้ดูนะครับแล้วก็มันจะมีหัว AC ด้วยเราจะได้ลองทดสอบชาร์จกับ AC ดูนะครับสเปคเนี่ยเขารับ3เฟสได้เลยนะครับคือสเปคเขาบอกมันจะมีอยู่2สเปคนะครับที่บอกว่า 9.9 กิโลวัตต์กับ11กิโลวัตต์เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าชาร์จเนี่ยจะได้กำลังไฟสูงสุดสำหรับ AC ที่กี่กิโลวัตต์นะครับสำหรับ DC เนี่ยตู้นี้มันสูงสุดแค่50กิโลวัตต์นะครับเราก็ไม่ได้ต้องการจะทดสอบดูความแรงอะไรกับตู้นี้มากนะตอนนี้แบตเตอรี่เหลือประมาณ 59% นะครับแล้วก็สำหรับแบตเตอรี่ที่เราชาร์จขึ้นมา 80% นะครับที่ผมบอกไปเนี่ยขับให้ถึงกรุงเทพถ้าเราใช้ความเร็วสูงกว่าขามาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะถึงอยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่ที่เราแวะชาร์จเนี่ยให้คิดแบบง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็นการเดินทางมากกว่า500กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยเราขับไป300กิโลเมตรแวะชาร์จสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้แบตเตอรี่กลับคืนมาเป็น 80% นะครับทีนี้เราตีว่าเราต้องการใช้แบตเตอรี่ในช่วง 60% ที่ได้มานะครับวิ่งจนเหลือแบตเตอรี่ประมาณสัก 20% เนี่ยแบตเตอรี่ 60% ที่ได้มาถ้าเราขับไม่ได้เร็วมากนะครับ
แบต 1% มันได้4กิโลเมตรก็แปลว่าเราชาร์จสักครึ่งชั่วโมงเราจะขับต่อได้ทีละประมาณ240กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเราใช้ไปมากกว่านั้นอาจจะใช้ 70% ก็ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอันนี้เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆได้เลยนะครับว่าเดินทางไกลเนี่ยคันนี้จะใช้เวลาแวะชาร์จประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้เรามาถึงปั๊มบางจากตรงจุดนี้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมีมานานละเรียกว่าอันนี้มันเรียกว่าสาขาอะไรผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก่อนเราจะขับขึ้นเชียงใหม่เนี่ยขับมาถึงแถวนครสวรรค์เนี่ยต้องกลับรถมาชาร์จที่นี่ก่อนนะครับเพราะว่าสถานีชาร์จยังน้อยอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยสถานีชาร์จเต็มไปหมดเลยนะครับเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยมีแค่ว่าเราอยากจะชาร์จสถานีแรงๆเนี่ยจะชาร์จจุดไหนดีกว่าแต่ถ้าไม่ได้ต้องการแรงมากเนี่ยหัวชาร์จเพียบเลยนะครับเดี๋ยวผมชาร์จกับตู้ฝั่งซ้ายนี้นะครับมันจะมีหัวครบเลยทั้ง AC ที่เป็นหัว AC นะครับทางซ้ายสุดหัว CCS ที่เป็นหัวชาร์จไวนะครับแล้วก็มีตัวชาเดโมนะครับเราดูกำลังไฟในการชาร์จกันนะครับชาร์จ AC ได้11กิโลวัตต์ตามสเปคเลยนะครับอันนี้จะเป็น3เฟสนะครับแล้วก็สเปค AC ของตู้ PEA เนี่ยจะเป็น43กิโลวัตต์เลยนะครับถ้ามีรถที่สามารถชาร์จ AC กำลังแรงๆได้ตู้นี้เนี่ยจ่ายได้สูงสุดถึง43กิโลวัตต์เลยทีเดียวจะต้องเป็น AC แบบ3เฟสนะครับกำลังไฟเนี่ยจะอยู่ประมาณ10ถึง11กิโลวัตต์แล้วก็หน้าจอรถนะครับจะอยู่ประมาณ 9.3 กิโลวัตต์อันนี้จะเป็นกำลังไฟที่เข้าแบตตรงๆเลยนะครับส่วนที่มันหายไปก็คือ loss นะครับที่ไปจ่ายให้แอร์รวมถึงระบบระบายความร้อนให้แบตเตอรี่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมา 1% นะครับจาก59ขึ้นมาเป็น 60% นะครับตู้ PA ก็จะเป็นตู้รุ่นนี้นะครับตู้50กิโลวัตต์บนหน้าตู้เนี่ยมันจะไม่ได้โชว์กำลังไฟนะครับผมเลยเปิดให้ดูจากในแอปนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่บนหน้าตู้เวลาเราชาร์จ AC เนี่ยมันจะบอกเฉพาะปริมาณไฟนะครับถ้าเป็นกิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยอันนี้คือปริมาณไฟนะครับหรือคือหน่วยของไฟนี่เองนี่เราชาร์จมา4นาทีนะครับหน่วยของไฟที่จ่ายออกมาตอนนี้ก็อยู่ 0.7 หน่วยหรือ 0.7 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับทีนี้เดี๋ยวลองชาร์จ DC 50 กิโลวัตต์ให้ดูบ้างนะครับชาร์จ DC กำลังไฟเข้าที่48กิโลวัตต์เลยนะครับถ้าเป็นการชาร์จ DC บนหน้าจอเนี่ยจะแสดงเปอร์เซ็นต์บอกแบบนี้แล้วก็มีกิโลวัตต์บอกนะครับแต่เมื่อกี้ที่เราชาร์จ AC เนี่ยบนหน้าจอจะไม่แสดงกิโลวัตต์บอกนะครับเรียกว่ารับกำลังไฟได้เกือบเต็มสเปคที่50กิโลวัตต์เลยนะครับส่วนหนึ่งก็คือแรงดันไฟของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ380-390โวลต์นะครับเนี่ยตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น49กิโลวัตต์แล้วนะครับอยู่ประมาณ48-49กิโลวัตต์ประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็จะเต็มสเปคตู้แล้วนะครับ50กิโลวัตต์เดี๋ยวชาร์จแค่ 62% ก็พอนะครับแวะชาร์จที่นี่มา 3% และจาก59ขึ้นมาที่ 62% นะครับเรียกว่าสเปคการชาร์จเนี่ยเต็มทั้ง2อันเลยนะครับ AC ก็ตรงตามที่เคลม11กิโลวัตต์ส่วน DC เนี่ยเกินสเปคนะครับเขาแค่เคลมมาต่ำเฉยมีถามมาทางเพจนะครับว่าเคลมมา80กิโลวัตต์แต่ชาร์จจริงได้98กิโลวัตต์เนี่ยแบตจะมีปัญหาหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยได้98กิโลวัตต์มันคือสเปคของแบตเตอรี่เลยนะครับแต่ทางแบรนด์เนี่ยเขาอาจจะเคลมมาต่ำเฉยคือตัวแบตเตอรี่เนี่ยจากโรงงานมามันจะต้องชาร์จได้ตามสเปคของตัวแบตอยู่แล้วนะครับในแบตเตอรี่เนี่ยจะมี BMS ตัว Battery Management System ตัวนี้จะคอยเป็นตัวจัดการเรื่องการชาร์จไฟนะครับซึ่งกำลังไฟที่เข้าได้เนี่ยมันเป็นตามสเปคของแบตเขาเลยนะครับแค่ทางแบรนด์ของ J คู่เนี่ยเขาเคลมสเปคมาต่ำเฉยแบตเตอรี่เนี่ยเป็นของ CATL เลยนะครับเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของจีนเลยในเรื่องการผลิตแบตเตอรี่นะครับและดูจากการชาร์จที่เราทดสอบชาร์จเนี่ย 23-80% ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับกำลังไฟอยู่ที่ 97-98 กิโลวัตต์ตั้งแต่แบต 23-59% แล้วก็ค่อยๆดรอปลงมาเรียกว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับรถราคานี้นะบริเวณตรงนี้ถนนมืดๆแล้วก็มี3เลนนะครับถ่ายให้เห็นผ่านกล้องตรงกลางเลยนะครับว่าไฟหน้าเนี่ยสว่างดีมากนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับสำหรับกล้องรอบคันเนี่ยถ้
ถ้าเราขับที่ความเร็วมากกว่า30กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วจะไม่สามารถเปิดดูกล้องได้นะครับผมจะลองกดเปิดให้ดูตอนนี้เซตไว้ที่รูป Favorite ดาวบนพวงมาลัยแล้วนะครับถ้าเรากดเปิดกล้องก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่าถ้าความเร็วมากกว่า30กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่สามารถเปิดดูกล้องได้นะครับขับกลับเนี่ยใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ขับเองนะครับรู้สึกว่าขับเองเนี่ยโอเคกว่าใช้ระบบช่วยขับนะครับเพราะว่าระบบช่วยขับอย่างที่บอกไปนะครับคือเขาจะมีบางทีก็ไปชิดทางด้านขวาบางทีก็ไปชิดทางด้านซ้ายนะถ้าเป็นรถเยอะๆแบบนี้เราก็เน้นขับเองนะครับช่วงล่างเนี่ยผมว่าเซ็ตมาโอเคเลยนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกแบบที่มีน้ำหนักบรรทุกมาด้วยเหมือนนั่งเต็มคันนะครับคือช่วงล่างรู้สึกว่าไม่ได้แข็งกระด้างเกินไปแล้วก็ไม่ได้นุ่มเกินไปขับความเร็ว120ก็นิ่งดีเลยนะครับและยิ่งมีน้ำหนักบรรทุกมาด้วยแบบนี้เลยยิ่งทำให้รถนิ่งขึ้นนะครับคือถ้าขับแล้วมัวแต่มองไปด้านหน้าไม่ได้ก้มลงมาดูความเร็วนะครับก็มีเกินขึ้นไป130อยู่บ้างนะครับดูการเร่งแซงนะครับที่ความเร็วจากประมาณ110เนี่ยเร่งขึ้นมา130ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะครับนี่ขับในโหมด normal นะครับไม่ได้ใช้โหมด sport เลยเนี่ยที่ความเร็วประมาณ126เกือบ130ถ้าเราไม่ได้ก้มมามองนะครับมันจะรู้สึกเหมือนความเร็วสักประมาณ120นะครับต้องผ่อนความเร็วลงมาหน่อยนะครับขับเองก็โอเคเลยนะครับคือช่วยขับเนี่ยก็ถือว่าเอาไว้ผ่อนคลายได้ถ้าเราขับระยะไกลๆแล้วแต่มันจะมีในเรื่องที่บอกว่ามันไม่ค่อยอยู่กลางเลนนะครับคือบางทีก็อยู่กลางเลนดีแต่บางทีก็มีชิดขวาบ้างชิดซ้ายบ้างแต่ก็ดีตรงที่ให้ระบบเบี่ยงหลบรถใหญ่มานะครับทำให้ไม่เจออาการแบบเบรกหน้าขม่ำนะครับมาดูที่ค่า CO2 ในรถกันอีกทีนะครับช่วงขับจากกรุงเทพไปถึง EV Hub กำแพงเพชรตอนแรกผมว่าจะให้ดูนะขับไปตลอดทางเนี่ยมันไม่ต่ำกว่า 2,000 เลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ความเร็วต่ำนะอยู่ในช่วง120แต่ส่วนใหญ่มันจะไปอยู่สักแถว110นะครับมันไม่ยอมลดต่ำกว่า 2,000 ทีนี้ขากลับนะครับใช้งานที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักตอนนี้เนี่ยค่า CO2 ภายในห้องโดยสารเหลือ577นะครับแล้วก็ได้กลิ่นภายนอกเข้ามาอันนี้แสดงว่าเขารับอากาศภายนอกเข้ามาเยอะขึ้นแล้วนะครับตอนแรกผมว่าจะถ่ายให้ดูว่าเอ๊ะทำไมคันนี้เนี่ยรับอากาศจากภายนอกเข้ามาน้อยมากนะครับพอใช้ความเร็ว120เนี่ยอากาศภายนอกเข้ามาเยอะขึ้นนะครับถ้าค่า CO2 อยู่ประมาณนี้นะครับแบบนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับถ้าเราขับรถทางไกลนานๆระดับ 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปหรือขับไกลๆแบบกรุงเทพเชียงใหม่แบบนี้เนี่ยควรจะให้ค่า CO2 ภายในรถมันต่ำๆนะครับเราจะได้ไม่เมื่อยล้ามากแล้วก็ไม่ง่วงนอนด้วยนะครับช่วงที่ขับออกมาจากกรุงเทพเนี่ยขับมาแป๊บเดียวพอค่า CO2 สะสมสูงๆเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึกง่วงนอนแล้วอันนี้มันก็ช่วยได้พอสมควรเลยนะครับมันก็จะเหมือนกับเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยเราได้แวะปั๊มลงไปอากาศภายนอกเนี่ยมันไม่มี CO2 เยอะขนาดนี้นะครับค่านี้เนี่ยคือใกล้เคียงกับภายนอกเลยนะครับภายนอกจะอยู่ประมาณ 4-500 ppm ตอนนี้ในรถเราเหลืออยู่แค่674นะครับถ้าอากาศภายนอกเนี่ยมันไม่ได้มีกลิ่นอะไรแรงๆเราก็กดรับอากาศภายนอกเข้ามาได้เลยนะครับเราอยู่ที่สิงห์บุรีแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งตู้ชาร์จนะครับที่ต้องแวะมาลองอันนี้จะเป็น Elex by eGat 150กิโลวัตต์นะครับตู้รุ่นนี้เนี่ยก็เริ่มมีเยอะในเส้นทางต่างจังหวัดแล้วนะครับแล้วก็เป็นตู้ที่จ่ายกระแสไฟได้สูงถึง400แอมป์กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่150กิโลวัตต์นะครับถ้าเป็นคันนี้เนี่ยผมแนะนำให้มุ่งมาที่หัวด้านขวามือนี้นะครับหัวนี้เนี่ยเวลาที่เราชาร์จ2คันพร้อมกันเขาจะให้ priority หัวด้านขวาอยู่ที่90กิโลวัตต์แล้วฝั่งซ้ายจะอยู่ที่60กิโลวัตต์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 37% เราน่าจะรับกำลังไฟได้สูงสุดที่ 97-98 กิโลวัตต์นะครับถ้าการสื่อสารระหว่างรถกับตู้ไม่มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวไปทดสอบชาร์จกันดูนะครับชาร์จได้นะครับเราเริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ 37%ตอนนี้กำลังไฟขึ้นมาที่91กิโลวัตต์นะครับกระแสไฟขึ้นมาที่233แอมป์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันติดอะไรหรือเปล่ามีการดรอปกำลังไฟลงใหม่นะครับ
ดี๋ยวเรารอดูนะครับน่าจะเป็นการจัดการในส่วนของตู้ชาร์จนะครับพอเมื่อกี้ดรอปลงมาแล้วตอนนี้กลับขึ้นมาที่97กิโลวัตต์นะครับกระแสไฟขึ้นมาที่240ถึง250แอมป์ชาร์จมา5นาทีกว่านะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 13% นะครับจาก37ขึ้นมา 50% เดี๋ยวผมอาจจะพอแค่ 50% นี้นะครับแบตเตอรี่จะได้ไม่เยอะเกินเดี๋ยวไปถึงที่กรุงเทพแล้วทดสอบชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับกำลังไฟขึ้นมาสูงสุดที่98กิโลวัตต์นะครับอันนี้ก็ขึ้นมาตามปกติแล้วนะครับระหว่างชาร์จเนี่ยอยู่90 91แล้วก็ขึ้นมาที่97 98กิโลวัตต์นะครับตู้ Elex 150กิโลวัตต์เทสเรียบร้อยนะครับรับกำลังไฟได้เต็มที่ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปชาร์จกับ EV Station ตัว120กิโลวัตต์นะครับตู้ที่ผมพาแวะชาร์จเนี่ยจะเป็นตู้ที่มีเยอะในเส้นทางต่างจังหวัดนะครับตั้งแต่ตัว PEA 50กิโลวัตต์ตัว Elex 150กิโลวัตต์แล้วก็เดี๋ยวจะเป็น EV Station 120กิโลวัตต์นะครับอีกข้อดีหนึ่งก็คือ AC ที่เขารับได้ถึง11กิโลวัตต์นะครับเวลาที่เราไปอย่างเช่น EV Station เนี่ยไปถึงแล้วหัว DC ไม่ว่างเราสามารถเสียบ AC รอก่อนได้เลยนะครับและคันนี้เนี่ยรับ AC ได้สูงสุดถึง11กิโลวัตต์ก็ได้เปรียบรถรุ่นอื่นๆนะครับที่ชาร์จ AC ได้ประมาณ 6-7 กิโลวัตต์อย่างน้อยเสียบ AC 11กิโลวัตต์ระหว่างรอหัว DC ว่างเนี่ยก็ได้กำลังไฟมาไม่น้อยนะครับ11กิโลวัตต์แรงกว่าที่เป็น6กิโลวัตต์เกือบเท่าตัวเลยนะครับมาถึงปตทแล้วนะครับอยู่ไม่ห่างกันมากนะประมาณ7กิโลเมตรนะครับตรงนี้เราจะทดสอบชาร์จกับ EV Station 120กิโลวัตต์นะครับไม่แน่ใจว่าตู้นี้จะติด Low Priority หรือเปล่านะครับแต่ที่นี่ไม่มีหัว AC แล้วนะตอนแรกว่าจะทดสอบชาร์จกับหัว AC ของตู้120กิโลวัตต์ให้ดูด้วยนะครับเราทดสอบ DC กันก่อนแล้วกันตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วนะครับเราเสียบชาร์จจากแบตเตอรี่ 49% แล้วก็มาดูที่กำลังไฟนะครับกำลังไฟเนี่ยอยู่ที่78กิโลวัตต์นะครับตู้นี้จำกัดกระแสไฟอยู่ที่200แอมป์รถคันนี้แรงดันจะอยู่ประมาณ389ถึง391โวลต์นี่ชาร์จมาแค่2นาทีนะครับแบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาแล้วประมาณ 4% นะครับจาก49ขึ้นมาที่ 53% เนี่ยกำลังไฟเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ78.2 กิโลวัตต์ทดสอบเรียบร้อยนะครับสำหรับตู้120กิโลวัตต์ของ EV Station ก็รับกำลังไฟได้78กิโลวัตต์จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเอาแรงดันไฟระหว่างที่เราชาร์จเนี่ยไปลองคูณกับสเปคของสถานีชาร์จได้เลยนะครับคันนี้เนี่ยแรงดันไฟจะอยู่ประมาณ388ถึง394 395โวลต์นะครับเราลองเอาคูณกันก็จะได้กำลังไฟสูงสุดที่จะรับได้เวลาเราไปชาร์จกับตู้นั้นๆนะครับอย่างเช่นตู้นี้มัน200แอมป์เราเอา390คูณเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ77-78กิโลวัตต์ถ้าได้ชาร์จคันเดียวนะถึงจะได้กำลังไฟแรงขนาดนี้นะครับแต่ถ้าชาร์จหารกัน2คันกำลังไฟก็จะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับระยะเวลาที่ใช้ในการชาร์จก็จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวถ้ามันลดลงครึ่งหนึ่งพอดีนะครับแต่ถ้าเราวางแผนชาร์จในจุดที่มันเป็นพวก EV Hub เนี่ยโอกาสที่จะชาร์จได้แรงก็มีเยอะกว่าเวลาเราไปชาร์จกับตู้120กิโลวัตต์แบบนี้นะครับหรือชาร์จกับตู้ Elex ก่อนหน้านี้ถึงแม้จะชาร์จ2คันเนี่ยก็จะชาร์จได้แรงกว่ามาชาร์จกับตู้120กิโลวัตต์นะครับตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเหนือทางใต้หรือทางอีสานเนี่ยในระยะประมาณ200ถึง300กิโลเมตรก็จะมี EV Hub อยู่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราขับไปแล้วก็ไปแวะชาร์จที่ EV Hub ก็จะใช้เวลาในการชาร์จเร็วขึ้นนะครับเหมือนที่ผมไปทดสอบชาร์จให้ดูวันนี้นะครับตอนนี้กลับมาถึงแถวรังสิตแล้วนะครับและแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 27% ระหว่างทางที่แวะทดสอบชาร์จให้ดูนะชาร์จเพิ่มเข้ามาประมาณ 20% นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่มันจะเหลือเยอะเกินไปนะผมว่าจะไปทดสอบชาร์จแบตจาก 10% นะครับตอนนี้เลยต้องขับความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็บริเวณที่ขับอยู่ตรงนี้เนี่ยตอหม้อมันจะทำให้ถนนเนี่ยเป็นคลื่นๆนะครับผมขับบริเวณนี้ให้ดูเลยนะเวลาที่เราขับผ่านถนนที่เป็นคลื่นนะครับคันนี้เนี่ยไม่มีอาการแบบเด้งหลายๆครั้งนะครับ
ถ้าสมมุติเจอที่เป็นคลื่นจริงๆเนี่ยเต็มที่ก็พอปุ๊บยุบลงไปทีเดียวแล้วก็ขับไปต่อได้นิ่งๆเลยนะครับไม่ได้มีอาการแบบเด้ง 2-3 ทีตามท้ายนะครับหรือเวลาที่ขับผ่านพวกคอสะพานนะครับก็จะยุบลงไปแล้วก็คืนกลับมาขับไปได้เลยนะครับไม่มีอาการแบบเด้งหลายๆทีตามหลังนะครับตอนนี้ผมกดนำทางไปที่ปตท.วิภาวดี62นะครับที่เป็น6หัวชาร์จพอดีพี่ที่เจอที่ EV Hub กำแพงเพชรเนี่ยเขาบอกว่าไปชาร์จกับตู้รุ่นนี้แล้วมันชาร์จไม่ได้เดี๋ยวผมลองแวะไปชาร์จดูนะครับพี่เขาแวะชาร์จตรงบางปะอินนะที่ผมพาแวะดูช่วงที่เดินทางไปกำแพงเพชรนะครับที่มี6หัวชาร์จเป็นรุ่นนั้นเลยนะครับที่มีอยู่3แท่งละ2หัวชาร์จเดี๋ยวเราไปทดสอบชาร์จดูกันบ้างนะครับว่าชาร์จกับ J คู่ 5 EV เนี่ยสามารถชาร์จได้หรือเปล่านะครับมาถึงแล้วนะครับที่ปั๊มปตท.พหลโยธิน62นะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ผมก็เหลือตั้ง 23% เลยนะแค่จะเสียบทดสอบชาร์จก็พอนะครับว่าสามารถชาร์จได้ตามปกติหรือเปล่าตอนนี้ชาร์จได้แล้วนะครับกำลังไฟอยู่ที่59กิโลวัตต์ผมแค่ทดสอบชาร์จก็พอนะครับแค่นี้แบตเตอรี่ก็เหลือเยอะเกินแล้วเดี๋ยวจะต้องขับให้แบตเตอรี่เหลือ 10% นะครับสรุปว่ามาชาร์จกับตู้นี้ก็ไม่มีปัญหานะครับวันนี้ตู้ที่พาวแวะทดสอบชาร์จก็ใช้งานได้ครบทุกตู้นะครับไม่มีปัญหาเลยตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ผมเหลือ 24% นะครับถ้าจะขับให้เหลือ 10% เนี่ยอาจจะต้องขับอีกประมาณเกือบ60กิโลเมตรเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าเราอาจจะต้องไปขับบนทางด่วนก่อนนะครับให้แบตเตอรี่เนี่ยมันเหลือ 10% แล้วค่อยไปทดสอบชาร์จนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 22% นะครับเพิ่งขับผ่านเซ็นทรัลลาดพร้าวมาถ้าเราไม่ได้แวะชาร์จระหว่างทางเลยเนี่ยผมว่าน่าจะขับมาได้ถึงสักประมาณดอนเมืองนะครับคือถ้าเราลบออกไปตอนนี้ 20% เลยแบตเตอรี่จะเหลือ 2% แต่ถ้าเราขับช่วงแบตเตอรี่ต่ำจริงๆเนี่ยพอแบตเตอรี่เหลือน้อยแล้วนะครับระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยมันก็จะน้อยลงนะยิ่งคันนี้เป็นแบตเตอรี่ LFP ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเราวิ่งแล้วแบตเตอรี่เหลือต่ำๆ 2% 1% เนี่ยเขาจะยังวิ่งได้อีกระยะทางประมาณกี่กิโลเมตรนะครับตอนนี้ขับอยู่บนทางด่วนนะครับใช้ความเร็วสูงหน่อยเพื่อให้แบตเตอรี่ลดเหลือ 10% นะครับผมลองเทียบดูแล้วนะครับถ้าเวลาที่เราขับเนี่ยค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นเนี่ยมันจะรู้สึกว่ารถนิ่งดีนะครับสมมติว่าขับอยู่100เราค่อยๆกดคันเร่งลงไปขึ้นมา110 120แบบนี้เนี่ยจะขับแล้วก็สมูทดีนะครับรถนิ่งแต่ถ้าเราขับแบบกดคันเร่งลงไปเร็วๆนะครับอันนั้นน่ะมันจะรู้สึกว่ารถมันจะลอยๆหน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมขับในโหมดสปอร์ตนะครับเพื่อให้รถกินไฟขึ้นคือเลยรู้สึกถึงความแตกต่างนะครับสมมติผมขับลงมาที่ความเร็วประมาณ95เนี่ยแล้วกดคันเร่งลงไปนะครับมันจะรู้สึกว่ารถมันจะลอยๆหน่อยนะครับแล้วก็หน้าเชิดขึ้นมานิดนึงอันนี้ขนาดว่ามีน้ำหนักบรรทุกนะครับถ้าขับคนเดียวเนี่ยผมว่ามันอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ถ้าเรากดคันเร่งลงไปเร็วๆนะครับรถมันจะหน้าเชิดแล้วก็พุ่งออกไปเลยนี่ผมยังขับไม่ครบ1รอบดีเลยนะครับแบตเตอรี่จากประมาณ 20% เนี่ยลดลงมาเหลือ 12% แล้วนะครับอาจจะด้วยทรงรถที่เป็นทรงกล่องแบบนี้นะครับพอเราใช้ความเร็วสูงมันกินไฟมากขึ้นนะอย่างช่วงที่ทดสอบการใช้พลังงานนะครับพอเป็นความเร็ว120เนี่ยรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะครับสำหรับระยะทางที่วิ่งได้กับการคำนวณเทียบกับการใช้พลังงานที่อาจจะอยู่สักราวๆ20กิโลวัตต์hourต่อ100กิโลเมตรนะครับแวะมาชาร์จที่ EV1 Station นะครับที่นี่ก็เป็นตู้หัวเว่ยแล้วก็ในช่วงแรกนี้นะครับเราสามารถชาร์จได้โดยไม่ต้องใช้แอปเลยนะครับวิธีการจ่ายเงินก็คือใช้แอปธนาคารเนี่ยสแกน QR หน้าตู้จ่ายได้เลยนะครับที่นี่กำลังรวมของสถานีที่นี่อยู่ที่720กิโลวัตต์นะครับสำหรับตู้สีแดงเนี่ยกระแสไฟจ่ายได้สูงสุดที่500แอมป์นะครับ
แล้วก็มี priority ก็คือถึงแม้รถจะเสียบชาร์จครบทุกช่องนะครับในช่องนี้เนี่ยก็จะจ่ายกำลังไฟได้ขั้นต่ำที่180กิโลวัตต์เลยนะครับถ่ายให้ดูบริเวณจุดชาร์จนะครับที่นี่มีทั้งหมด8ช่องชาร์จนะครับแล้วก็กำลังรวมอย่างที่บอกไปคือ720กิโลวัตต์2หัวเนี่ยจะได้ priority นะครับ180กิโลวัตต์ถึงแม้จะมีรถมาจอดเสียบชาร์จพร้อมกันทุกคันนะครับแล้วก็เขาจะมีที่กั้นล้อนะครับอันนี้เนี่ยพอดีมันมีปัญหาอยู่ที่ผมขับเข้ามาเมื่อกี้แล้วมันเข้าไปได้ไม่สุดนะครับจริงๆเนี่ยมันจะต้องยกขึ้นมาหลังจากที่เราขับเข้าไปแล้วก็กดเริ่ม start charge นะครับตรงนี้จะขึ้นมากันล้อซึ่งเวลาที่เราชาร์จเสร็จเนี่ยจะต้องกดจ่ายเงินให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงที่กั้นล้อเมื่อกี้เนี่ยมันจะพับเก็บลงไปแล้วเราจะได้สามารถถอยออกได้นะครับอันนี้ก็เอาไว้กันสำหรับใครที่ชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่จ่ายเงินนะครับก็เลยมีที่กั้นล้อไว้ตอนนี้ชาร์จมาแล้ว3นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 10% ขึ้นมา 17% ใช้เวลาไป3นาที20วินาทีกำลังไฟขึ้นมาที่ 95.7 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็แรงดันไฟในช่วงต้นจะอยู่ประมาณ380โวลต์นะครับช่วงแรกๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไป390แล้วก็395กิโลวัตต์ประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูว่าเราชาร์จกับตู้นี้จะได้กำลังไฟสูงสุดกี่กิโลวัตต์นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 95.7 กิโลวัตต์เราจะได้ดูประสิทธิภาพในการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับเวลาที่เราทดสอบชาร์จจากแบตเตอรี่ต่ำๆเนี่ย 10% ไปจนถึง 80% ดูว่ากำลังไฟที่ 80% จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ผมไปทดสอบชาร์จมานะครับซึ่งการทดสอบชาร์จจากแบตเตอรี่ต่ำๆเช่น 10% เนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยมันจะสะสมอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าสามารถระบายความร้อนได้ดีเนี่ยกำลังไฟในช่วงปลายก็จะยังสูงอยู่ไม่ได้ดรอปต่ำลงเยอะจนเกินไปนะครับใช้เวลาชาร์จมาแค่4นาที20วินาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มจาก10ขึ้นมาเป็น 20% ก็ถือว่าชาร์จเร็วเลยทีเดียวนะครับเราจะรับกำลังไฟได้ระดับ90กิโลวัตต์แบบนี้ไปได้จนถึง 58-59% เลยนะครับเดี๋ยวลองดูกับตู้นี้นะเราชาร์จจาก 10% เนี่ยไปถึง 59%มันจะยังอยู่ประมาณ90กว่ากิโลวัตต์หรือเปล่านะครับตอนที่เราไปชาร์จที่กำแพงเพชรเนี่ย 59% ถึงดรอปต่ำกว่า90กิโลวัตต์ลงไปเหลือประมาณ 60-70 กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จมา16นาทีครึ่งนะครับจากแบตเตอรี่10ขึ้นมา 50% แล้วก็กำลังไฟสูงสุดที่ชาร์จกับตู้หัวเว่ยอยู่ที่97กิโลวัตต์นะครับเพราะว่ากระแสไฟที่เขารีเควสต์มาเนี่ยมันอยู่แค่ 246.3 แอมป์ตอนที่เราไปชาร์จกับตู้ EV Station อันนั้นขึ้นไป 249.99 แอมป์เลยนะครับขึ้นไปเรียกว่าเกือบจะสุดสเปค250 แอมป์เลยนะก็ทำให้ที่นั่นชาร์จได้แรงกว่าอีกนิดนึงนะครับขึ้นไปสูงสุดถึง98กิโลวัตต์ส่วนที่นี่ตัวเลขก็จะอยู่ที่97กิโลวัตต์นี่คือตัวเลขที่สูงที่สุดนะครับแล้วก็พอพ้นสัก 59% เนี่ยเดี๋ยวกำลังไฟก็จะดรอปลงแล้วนะครับแต่โดยรวมที่ดูมาตอนนี้นะครับจาก10ถึง 52% เนี่ยกำลังไฟอยู่96จนถึง97กิโลวัตต์แบบนิ่งๆเลยนะครับแสดงว่าการระบายความร้อนของแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยทำได้ดีนะครับถึงแม้จะชาร์จมาจาก10ถึง50กว่า%เนี่ยก็ไม่มีการดรอปกำลังไฟลงเลยนะครับพอ 59% นะครับกำลังไฟลดลงมาเหลือประมาณ64-65 กิโลวัตต์นะครับอันนี้คือเป็นปกติของเขาแล้วนะครับตอนที่เราชาร์จที่ EV Station เนี่ย59-60% ก็กำลังไฟลดลงมาประมาณนี้นะครับอันนั้นอาจจะมากกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ66กิโลวัตต์ส่วนที่นี่ก็อยู่ 64.9 ก็ประมาณ65กิโลวัตต์นะครับต่างกันอยู่1กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จมา1ชั่วโมง8นาทีนะครับจากแบตเตอรี่10ขึ้นมาถึง 99% คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมง10นาทีนะครับสำหรับค่าชาร์จเนี่ยอยู่ที่ประมาณ443 บาทนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหน่วยของไฟแบตเตอรี่คันนี้เนี่ยขนาดอยู่ที่ 58.9 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับแต่ระหว่างที่ชาร์จเนี่ยในรถก็เปิดแอร์ไปด้วยนะครับรวมถึงไฟที่จ่ายออกมาจากตู้เนี่ยต้องไประบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่แล้วก็มีลอสทำให้หน่วยที่ชาร์จตรงนี้เนี่ยมันจะเยอะกว่าขนาดของแบตเตอรี่นะครับเผื่อว่าใครไปชาร์จแล้วสงสัยทำไมเราชาร์จเข้าไปเนี่ยปริมาณไฟมันเยอะกว่าแบตเตอรี่อันนี้คือมันจะมีลอสระหว่างชาร์จรวมถึงเวลาที่เราชาร์จแล้วก็เปิดแอร์ไปด้วยนะครับมันก็จะมากกว่าเวลาที่เราชาร์จแล้วก็ปิดแอร์นะครับ
ลองคำนวณแบตเตอรี่ที่เราชาร์จเพิ่มเข้ามา 90% นะครับถ้าเราขับที่ความเร็วไม่ได้สูงมากก็จะได้ระยะทางประมาณ360กิโลเมตรเอามาหารกับค่าชาร์จ444 บาทเนี่ยมันจะตกประมาณกิโลเมตรละ 1.2 บาทนะครับอันนี้คำนวณแบบค่าชาร์จหน่วยละ 7.5 บาทนะครับถ้าเราชาร์จบ้านเนี่ยก็จะถูกลงไปอีกประมาณครึ่งหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับการชาร์จที่บ้านจากหน่วยละประมาณ 1.2 บาทก็เหลือประมาณ60-70 สตางค์นะครับชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากแบตเตอรี่ 10 ถึง 100% ใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด1ชั่วโมง9นาทีและเมื่อเราชาร์จเสร็จสำหรับที่นี่นะครับใช้แอปธนาคารสแกนที่ QR code ได้เลยนะครับพอเราสแกนจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับที่กั้นล้อเนี่ยก็จะพับเก็บลงไปเองเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องกดอะไรเพิ่มเลยนะใช้แอปธนาคารนะครับสแกนจ่ายหน้าตู้แล้วก็ทำการจ่ายเงินให้เสร็จอันนี้จะเก็บลงไปเองเลยฟังก์ชันต่างๆที่เราเซตไว้เวลาดับเครื่องไปเนี่ยผมลองเซตให้ดูแล้วนะครับพวกฟังก์ชันต่างๆเราสามารถปิดได้นะครับพวกระบบความปลอดภัยจะเหลือเฉพาะ forward collision warning system อันนี้เตือนการชนด้านหน้าระบบนี้เนี่ยจะเปิดกลับขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับถ้าเราไม่ชอบเนี่ยก็กดปิดลงไปจะมีแค่อันเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยที่เห็นเป็นสีเทาๆอันนี้ผมปิดไว้นะครับกลับมาขับใหม่เนี่ยมันก็ไม่เปิดกลับขึ้นมาเองนะครับสามารถปิดไว้ได้ส่วนเรื่องโหมดการขับขี่นะครับเขาสามารถเซตให้รถจำได้นะครับว่าล่าสุดเราใช้โหมดไหนกลับมาก็จะอยู่ในโหมดนั้นนะครับสำหรับโหมดการขับขี่วิธีเปิดฝากระโปรงหน้านะครับดึงที่สลักตรงนี้2ครั้งนะครับตรงนี้เขียนว่า 2x ดึง2ครั้งข้างหน้าก็จะปลดล็อกเรียบร้อยนะครับมาที่ตรงนี้เรายกขึ้นมาได้เลยอันนี้มีโชคให้มาเลยนะครับไม่ต้องมีไม้ค้ำนะแล้วก็ด้านหน้าจะมีฟลังนะครับขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากพอที่จะเก็บของได้นะครับด้านซ้ายตรงนี้เป็นที่เติมน้ำล้างกระจกนะครับแล้วก็ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับที่เราเห็นเป็นสลิงเส้นนี้เอาไว้ปลดล็อกหัวชาร์จฉุกเฉินนะครับถ้าไม่สามารถถอดหัวชาร์จได้สลิงเนี่ยมันจะมาทางนี้นะครับแล้วก็มาหาช่องชาร์จตรงนี้ปกติแล้วเวลาที่เราไปชาร์จนะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกที่เอาไว้ล็อกไม่ให้สามารถดึงตัวปืนชาร์จออกมาได้นะครับ
ถ้ามันมีปัญหาจริงๆเราไม่สามารถปลดล็อกได้เนี่ยให้ไปดึงที่สลักตรงนั้นนะครับแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้อันนี้จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็ตรงนี้น้ำมันเบรกมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับตรงนี้เอาไว้ปรับโคมไฟหน้านะครับจะมีให้ใช้6เหลี่ยมหมุนที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เอาไว้ปรับขึ้นลงนะครับจะมีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาแล้วก็มาที่ตำแหน่งตรงนี้อันนี้เปิดออกมาก็จะมองไปเห็นอุปกรณ์ด้านใต้นะครับก็จะมีมอเตอร์แล้วก็พวกอินเวอร์เตอร์กับออนบอร์ดชาร์เจอร์อยู่ข้างในนั้นนะครับอันนี้เป็นเปิดขึ้นมาก็ส่องลงไปเห็นข้างล่างนะครับสำหรับไฟตรงนี้ด้านนี้ก็จะมีให้ปรับเหมือนกันนะครับใช้6เหลี่ยมในการปรับแล้วก็ที่ตำแหน่งตรงนี้เปิดฝานี้ขึ้นมานะครับด้านขวาเนี่ยจะเป็นกล่องฟิลนะครับตรงนี้เขามีรูปบอกไว้ด้วยนะครับห้ามเอาปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยมาฉีดที่บริเวณนี้นะครับแล้วผมลองเปิดขึ้นมาให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นพวกฟิลต่างๆนะครับมันเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะแล้วก็ที่ฝานะครับก็จะมีข้อมูลของฟิลบอกไว้นะครับว่าเป็นกี่แอมป์แล้วก็ฟิลตัวไหนเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับดูได้จากฝาตัวนี้ได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่12โวลต์นะครับมองเข้าไปข้างในเนี่ยนะก็เป็นพวกอุปกรณ์นะครับ on-board charger inverter ที่เห็นเป็นสายสีส้มๆนี้ก็จะเป็นสาย high volt นะครับไฟแรงดันสูงเขาจะใช้เป็นเส้นสีส้มไว้ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับที่มันจะวิ่งมาจากพอร์ตชาร์จมาเข้าพวก on-board charger ก่อนที่จะลงไปแบตเตอรี่นะครับแต่เส้นที่เป็นเส้นใหญ่ๆเนี่ยเวลาที่ชาร์จ DC นะครับจะเป็นไฟ high volt ลงไปที่แบตเตอรี่ด้านล่างนู้นเลยนะครับและการปิดเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากเลยนะครับเราก็ดึงลงมาหน่อยแล้วก็ปล่อยลงไปนะครับแค่นี้ปิดเรียบร้อยนะครับระยะต่ำสุดจากพื้นถึงใต้ท้องรถนะครับจุดที่ต่ำสุดเนี่ยมันจะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับพลาสติกตรงนี้ประมาณ17ถึง18เซนนะครับส่วนด้านใต้ท้องนะครับจากพื้นถึงแบตเตอรี่ตรงด้านใต้อยู่ที่ประมาณ20เซนนะครับแถวๆนี้20เซนแล้วก็ขอบตรงนี้ประมาณ26-27เซนติเมตรนะครับตรงนี้ถือว่าสูงเลยทีเดียวแล้วก็มาที่ด้านหลังนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยที่ต่ำลงมาเนี่ยก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับเนี่ยต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ17-18เซนนะครับที่เหลือเนี่ยถือว่าสูงเลยนะจากพื้นถึงแบตเตอรี่อยู่ประมาณ20เซนติเมตรนะครับทดสอบไวเลสชาร์จสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุด50วัตต์ตามสเปคที่เคลมเลยนะครับช่อง USB-C เนี่ยให้มา1ช่องด้านหน้าจ่ายไฟได้สูงสุดที่27วัตต์แล้วก็ USB-A มีมาทั้งหมด3ช่องนะครับมีอยู่บริเวณกระจกด้านหน้าสำหรับกล้องบันทึกหน้ารถแล้วก็อยู่ด้านข้าง USB-C 1ช่องแล้วก็ด้านหลังอีก1ช่องนะครับ USB-A เนี่ยจ่ายไฟ5โวลต์ได้สูงสุดที่ 2.4 แอมป์นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยยังไม่ได้พาไปทดสอบขึ้นเขานะครับแต่รถคันนี้เนี่ยให้ระบบ Hill Descent Control มาซึ่งเป็นระบบช่วยในการลงทางลาดชันทุกครั้งเนี่ยผมจะพาไปทดสอบให้ดูนะครับถ้าเราลงเขาเป็นระยะทางยาวๆเนี่ยไม่ควรจะใช้ระบบ Hill Descent Control นะครับเพราะว่าเขาจะใช้เบรกเป็นหลักมันจะทำให้จานเบรกร้อนมากนะครับมาดูที่เมนูกันก่อนลูดทางด้านซ้ายลงมานะครับจะมี HDC อันนี้ Hill Descent Control นะครับพอเราเปิดระบบขึ้นมาแล้วบนหน้าจอกลางนะครับหน้าจอคนขับเนี่ยจะมีรูปสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมาบอกนะครับถ้าติดค้างเนี่ยเป็นแค่การเปิดระบบขึ้นมาแต่ยังไม่ได้ทำงานนะครับทีนี้เดี๋ยวเวลาที่เราลงทางชันสัญลักษณ์ตรงนี้จะติดกระพริบนะครับเป็นการทำงานของระบบแล้วก็ช่วงที่ลงทางชันเนี่ยรถจะค่อยๆลงไปนะครับแล้วก็มีการใช้เบรกในการชะลอความเร็วนะครับระบบนี้เนี่ยเหมาะกับการลงทางชันที่เป็นพวกทางลูกรังนะครับที่เป็นมีกรวดมีหินถ้าเราไม่ชินกับเส้นทางแบบนั้นเนี่ยแล้วเราไปเหยียบเบรกแรงๆมันจะลื่นถลายได้เลยมีระบบนี้มาช่วยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกทางลาดยางทางคอนกรีตยาวๆแบบนี้นะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ย
เราเหยียบเบรกตามปกติไปเลยนะครับเขาจะใช้ระบบมอเตอร์รีเจนเนี่ยมาช่วยหน่วงความเร็วคือจะไม่ใช้เบรกเยอะเกินไปนะครับจานเบรกผ้าเบรกก็ไม่ร้อนแล้วก็ไม่อันตรายถ้าเราลงเขาระยะทางยาวๆนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับตรงนี้เราลงบริเวณลานจอดซึ่งมันเป็นทางลาดลงไปแต่ไม่ได้ไกลมากผมยกเท้าออกจากเบรกนะครับไฟติดกระพริบรถค่อยๆลงไปนะครับไฟกระพริบอย่างนี้สังเกตที่เปอร์เซ็นต์พาวเวอร์นะครับเป็น0แสดงว่าไม่มีการรีเจนนะครับใช้เบรกล้วนๆไม่ได้ใช้มอเตอร์มาช่วยในการชะลอความเร็วนะครับคราวนี้เวลาที่เราอยู่บนพื้นราบนะครับไม่ได้เป็นเนินชันลงไปเนี่ยระบบ Hill Descent Control ก็จะยังไม่ทำงานนะครับผมจะลองเร่งคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรกให้ดูนะครับเร่งคันเร่งออกไปนะครับแล้วก็ทำการเหยียบเบรกสังเกตที่ค่า power ครับมันติดลบแปลว่าเขาใช้มอเตอร์เนี่ยมาหน่วงความเร็วในการชะลอความเร็วนะครับตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าเราเปิดใช้งาน Hill Descent Control เนี่ยเขาใช้เบรกเป็นหลักจานเบรกมันจะร้อนได้นะครับถ้าลงทางชันเป็นระยะทางยาวๆทดลองใช้งาน V2L ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ V2L ของทาง Omoda & J คู่เลยผมยืมทางศูนย์มาทดลองให้ดูนะครับเราเอาตรงนี้เสียบเข้าที่ช่องชาร์จตรงนี้นะครับพอเสียบเข้าเรียบร้อยตรงเนี้ยจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับคราวนี้เข้าไปดูที่ในรถหน้าจอรถตรงนี้นะครับเราเปิด external discharge มันจะต้องเป็นอุปกรณ์ V2L ที่รองรับกับรถคันนี้นะครับถึงเสียบเข้ามาแล้วตรงนี้จะเปิดได้ถ้าเอาของรถยี่ห้ออื่นมาเสียบเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเทานะครับไม่สามารถเปิดใช้งานได้เราสามารถเลือกที่ตรงนี้นะครับว่าจะให้ใช้ V2L ได้จนเหลือแบตเตอรี่ต่ำสุดเท่าไหร่คันนี้เซตได้ต่ำสุดที่ 30% นะครับแล้วก็ตรงนี้จะโชว์กำลังไฟที่ใช้งานอยู่ขณะนี้นะครับเนื่องจากตอนนี้ไม่ได้เสียบอุปกรณ์อะไรไฟที่จ่ายไปตอนนี้อยู่ประมาณ 0.1 กิโลวัตต์นะครับก็จะเป็นไฟที่ไปเลี้ยงที่ปลั๊กไฟตรงนี้นะครับขึ้นเป็นไฟสีส้มตอนนี้ไฟ220โวลต์จ่ายออกมาแล้วนะครับแล้วก็จ่ายได้สูงสุดที่ 3.3 กิโลวัตต์หรือ 3,300 วัตต์นะครับตอนนี้ขับอยู่ถนนพระราม3นะครับข่าวนี้ไม่ได้บรรทุกน้ำหนักเพิ่มแล้วนะครับแล้วก็ลมยางเนี่ยเติมมาที่36 psi ทุกล้อนะครับเราลองขับบนเส้นทางพระราม3เนี่ยที่เป็นทางขรุขระดูนะครับคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับช่วงล่างอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้นุ่มแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปจะออกแนวแบบแน่นๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเจอแบบว่าทางที่มันขรุขระมากจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการตึงตังบ้างนิดหน่อยนี่นะครับวันนี้รถเยอะหน่อยนะทำความเร็วบริเวณนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูช่วงที่เราขับผ่านที่มันเป็นทางที่ไม่ค่อยดีนะครับที่เป็นคลื่นแล้วก็เป็นพวกฝาท่อนะครับตรงนี้มีซ่อมไปบ้างแล้วนะ
เท่าที่ใช้งานมานะครับคือช่วงล่างเนี่ยอยู่กลางกำลังโอเคเลยนะขับไปกำแพงเพชรนะครับเวลาผ่านพวกหลุมหรืออะไรก็รู้สึกว่ามันโอเคนะมันไม่ได้กระเด้งอะไรเนี่ยครับผ่านพวกฝาท่อแล้วก็ตรงจุดนี้เป็นคลื่นเฉยๆนะครับลองฝาท่อตรงนี้เนี่ยครับถ้ามันเป็นฝาท่อจริงๆเนี่ยมันจะรู้สึกตึงตังเข้ามานิดนึงแต่จะไม่มีอาการแบบกระเด้งเลยนะครับความรู้สึกของช่วงล่างเนี่ยระหว่างที่บรรทุกน้ำหนักเพิ่มกับไม่ได้บรรทุกนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับหมายถึงพวกความนุ่มนวลเนี่ยใกล้เคียงกันถึงแม้ผมจะปล่อยลมยางออกเหลือ36 psi แล้วนะครับเนี่ยผ่านฝาท่อนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้วันนี้รถเยอะนะครับเร่งใส่เนินตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้เนี่ยประมาณนี้ครับมีอาการตึงตังเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าแข็งจนเกินไปนะครับสรุปโดยรวมนะครับของคันนี้เนี่ยที่ได้ทดสอบให้ดูขับจากกรุงเทพไปกำแพงเพชรนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับระยะทางที่วิ่งได้การใช้พลังงานถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมากนะครับเช่นความเร็ว80 100เนี่ยระยะทาง400 กิโลเมตรเนี่ยทำได้ไม่ยากเลยนะครับยิ่งที่ความเร็ว80ที่เราได้ทดสอบให้ดูกันนะครับมีลุ้น500 กิโลเมตรเลยนะครับถึงแม้จะเคลมระยะมาที่461 กิโลเมตรนั่นรวมน้ำหนักบรรทุกมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็เรื่องการชาร์จเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเขาเคลมสเปคมาต่ำนะครับบอกว่าชาร์จได้80 กิโลวัตต์พอเราชาร์จจริงเนี่ยสูงถึง98 กิโลวัตต์เลยนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมีคนสอบถามเข้ามาเหมือนกันว่าอ้าวเขาเคลมมา80 กิโลวัตต์เราไปชาร์จจริงได้90 กว่ากิโลวัตต์เนี่ยแบตมันจะมีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ไม่มีปัญหานะครับในการชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างรถยนต์ไฟฟ้ากับตู้ชาร์จเนี่ยตัวรถจะเป็นคนส่งข้อมูลไปบอกตู้ชาร์จนะครับว่าต้องการกระแสไฟแรงดันไฟเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเราไปเสียบกับตู้ชาร์จแล้วตู้ชาร์จจะปล่อยกระแสไฟมาเกินนะครับตัวที่เป็นตัวควบคุมจริงๆเนี่ยก็คือ BMS ของแบตเตอรี่นะครับ Battery Management System เขาจะส่งค่าไปบอกตู้ว่าต้องการแรงดันเท่านี้ต้องการกระแสไฟเท่าไหร่อันนี้ที่เราชาร์จได้กำลังไฟสูงๆมันเป็นสเปคของแบตเตอรี่เขาเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่คันนี้ที่ให้มาเนี่ยเป็นแบตเตอรี่จาก CATL เลยนะครับจากผู้ผลิตอันดับต้นๆในประเทศจีนการชาร์จเนี่ยทำได้ดีนะครับที่เราทดสอบการชาร์จแม้จะชาร์จจาก 10% เลยนะครับถึง 100% ผมไปชาร์จกับตู้ของหัวเว่ยนะครับถือว่าการชาร์จและการระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีเลยไม่ว่าจะเป็นการชาร์จจาก 10% ถึง 100% หรือชาร์จจาก 50% ถึง 100% เนี่ยกราฟการชาร์จทำได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับมีข้อความเตือนขึ้นมาด้วยนะครับเมื่อกี้มีมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาเร็วๆทางด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเตือนด้วยนะครับว่ามีรถที่พุ่งเข้ามาทางด้านหลังระบบการเตือนต่างๆที่ให้มาเรียกว่าครบครันเลยนะครับระบบความปลอดภัยต่างๆที่หน้าตรงนี้นะครับ Driver Assistant ตรงนี้พวกระบบความปลอดภัยเนี่ยเราสามารถปิดได้เกือบหมดเลยนะครับจะมีเฉพาะ Forward Collision Warning System เตือนกันชนด้านหน้าอันนี้ถึงแม้เราจะปิดไปนะครับถ้ากลับมาขับใหม่เนี่ยจะเปิดให้อัตโนมัติแค่ตัวเดียวนะครับที่เหลือเราสามารถปิดได้เรื่องแอร์คันนี้ที่ให้มาเนี่ยช่วงที่ขับไปกำแพงเพชรพอดีว่าแดดมันไม่ได้ร้อนมากนะครับแอร์ก็ถือว่าเย็นดีแต่วันนี้นะครับที่ขับช่วงกลางแดดเนี่ยผมว่าแอร์ก็เย็นดีเลยนะเปิดที่อุณหภูมิ20นะครับลมเย็นที่ออกมาจากแอร์เนี่ยเย็นดีแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ได้ติดฟิล์มนะครับถ้าช่วงที่เจอแดดแรงๆมันก็จะรู้สึกถึงความร้อนจากภายนอกที่ส่องเข้ามานะครับเพราะมันไม่มีฟิล์มมาช่วยกันความร้อนแล้วก็ที่สำคัญเลยคันนี้เนี่ยมีเบาะลมเย็นนะครับให้เบาะลมเย็นมาเนี่ยช่วยให้เวลาที่เราขับอากาศร้อนๆนะครับมันรู้สึกสบายตัวขึ้นนะบางคนที่เหงื่อออกง่ายนะครับอย่างเช่นผมก็เหมือนกันคือเหงื่อออกง่ายนะถ้าได้เบาะที่มีลมเย็นแบบนี้เนี่ยขับรถนานๆเนี่ยรู้สึกสบายดีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ทดสอบให้ดูสั้นๆกันก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ